사무엘상 25장 14절부터 25절까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านใน1ซามูเอลนะคะบทที่25ตั้งแต่ข้อที่14ถึงข้อที่25 1ซามูเอลบทที่25ตั้งแต่ข้อที่14ถึงข้อที่25ครับแต่มีคนหนุ่มคนหนึ่งไปบอกนางอาบีกายิลภรรยาของนาบานว่าดูเถิดดาวิดส่งผู้สื่อสารมาจากถิ่นทุรกันดารเพื่อจะคำนับนายของเราและนายกับดุว่าคนเหล่านั้นแต่คนเหล่านั้นเคยดีต่อเรามากและเราไม่ต้องถูกทำร้ายอย่างใดเลยและไม่ขาดสิ่งใดตราบใดที่เราไปกับเขาเมื่อเราอยู่ในทุ่งนาเขาเป็นเหมือนกำแพงของเราทั้งกลางคืนและกลางวันตลอดเวลาที่เราเลี้ยงแกะอยู่กับเขาบัดนี้ขอท่านทราบเรื่องนี้และพิจารณาว่าท่านควรจะกระทำประการใดเพราะเขาคงมุ่งร้ายต่อนายของเราและต่อครัวเรือนทั้งสิ้นของนายนั้นเป็นคนสามหาวใครจะพูดด้วยก็ไม่ได้แล้วนางอาบีกาเยลจึงรีบจัดขนมปัง200 ก้อนและเหล้าองุ่น2 ถุงหนังและแกะที่ทำเสร็จแล้ว5 ตัวและข้าวคั่ว5 ถังและองุ่นแห้ง100 ช่อและขนมมะเดื่อ200 แผ่นบรรทุกหลังลานางก็สั่งชายหนุ่มของนางว่าจงรีบไปก่อนเราดูเถิดเราจะตามเจ้าไปแต่นางมิได้บอกนาบานสามีของนางเมื่อนางขี่ลาลงมามีสันเขาบังฝ่ายนางอยู่ดูเถิดดาวิดกับคนของท่านก็ลงมาทางนางแล้วนางก็พบเขาทั้งหลายเข้าดาวิดกล่าวไว้แล้วว่าข้าได้เฝ้าทุกสิ่งที่คนนี้มีอยู่ในถิ่นทุรกันดารเสียเปล่าไม่มีสิ่งใดของเขาขาดไปเลยและเขายังกระทำความชั่วต่อข้าตอบแทนความดีถ้าถึงพรุ่งนี้เช้าข้ายังปล่อยให้ชายสักคนหนึ่งในบรรดาที่เขามีอยู่นั้นเหลืออยู่ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษดาวิดและยิ่งหนักกว่าเมื่อนางอาบีกาเยลเห็นดาวิดนางก็รีบลงจากหลังลาซบหน้าลงต่อดาวิดกราบลงถึงดินนางกราบลงที่เท้าของดาวิดกล่าวว่าเจ้านายของดิฉันเจ้าข้าความผิดนั้นอยู่ที่ดิฉันแต่ผู้เดียวขอให้ผู้รับใช้ของท่านได้พูดให้ท่านฟังขอท่านได้โปรดฟังเสียงผู้รับใช้ของท่านขอเจ้านายของดิฉันอย่าได้เอาความกับนาบานชายสามหาวคนนี้เลยคือนาบานเพราะเขาเป็นอย่างที่ชื่อของเขาบอกนาบานเป็นชื่อของเขาและความโง่เขาก็อยู่กับเขาแต่ดิฉันผู้รับใช้ของท่านหาได้เห็นพวกคนหนุ่มของเจ้านายซึ่งท่านได้ใช้ไปนั้นไม่ 사무엘상 25장은요 가인과 나발과 아비가일에 대한 얘기입니다. อย่างใน1ซามูเอลบทที่25ครับเป็นเรื่องราวของอาบีกายิลแล้วก็นาบานครับ 자, 이 나발이라는 사람은 성경에 미련한 사람이라고 말했고요. อย่างในพระคัมภีร์ครับก็จะได้บอกว่าคนที่ชื่อว่านาบานเนี่ยเป็นคนที่โง่เขลา 아비가일은 지혜롭고 총명한 사람이라고. แล้วคนที่ชื่อว่าอาบีกายิลเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาและเฉลียวฉลาด 자, 그래서 오늘은 이제 미련한 사람하고 이 총명한 사람의 어떤 차이점이라고 할까요? ก็อย่างวันนี้นะครับอาจจะพูดว่าเป็นความแตกต่างระหว่างคนที่โง่เขลากับคนที่เฉลียวฉลาดครับ 사실 이제 그 아비가일하고 나발은 부부였기 때문에 อย่างนาบานกับอาบีกายิลเนี่ยเขาเป็นคู่สามีภรรยาครับ 똑같이 미련한 사람이었다는 마음이 듭니다. จริงๆแล้วผมมีใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่โง่เขลาเหมือนกันครับ 똑같이 미련한 사람이었는데 어떻게 아비가일은 진짜 지혜로운 사람이 될 수 있었을까? จริงๆแล้วเป็นคนที่โง่เขลาเหมือนกันครับแต่ว่าอาบีกายิลเนี่ยได้กลายเป็นคนที่มีสติปัญญาได้ยังไง 자, 그것처럼 우리 인간들은 이 세상에 살면서 미련하게 이제 살고 있습니다. เหมือนกันครับเรามนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างโง่เขลา 그럼 어떤 사람이 진짜 지혜로운 사람이 될 수 있을까? แต่คนแบบไหนครับถึงกลายเป็นคนที่มีสติปัญญา 많은 사람들은 이제 자기가 하는 생각, 뭐 하는 삶 그게 얼마나 잘못된지를 잘 몰라요. อย่างผู้คนครับไม่คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดหรือชีวิตที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยมันโง่เขลาแค่ไหนก็ไม่รู้ครับ 자기는 뭐 이렇게 사는 것 자체가 뭐 미련하고 잘못됐다는 마음이
전혀 없기 때문에요. เพราะว่าไม่รู้ว่าการที่ตัวเองใช้ชีวิตแบบนี้มันผิดหรือว่ามันโง่เขลาแค่ไหน 삶이 잘 안 바뀝니다. ก็เลยชีวิตมันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับ 그래서 진짜 이 다른 사람들이 나에게 어떻게 말을 하는지 อย่างคนอื่นเนี่ยพูดกับฉันยังไง 그 말을 정확히 잘 듣고 마음을 바꾸면 지혜로운 사람이 될 수 있는데요. ถ้าเกิดว่าฟังคำพูดนั้นแล้วก็เปลี่ยนใจครับก็เป็นคนที่มีสติปัญญาได้ 그게 이제 쉽지 않은 거죠. แต่มันก็ไม่ง่ายครับ 자, 이제 그 목요일 날, 금요일 날에는 한국의 목사님들이 글로벌 캠프 준비한다고 장소나 이런 여러 가지를 보러 왔습니다. อย่างวันศุกร์ครับอาจารย์จากประเทศเกาหลีเนี่ยก็มาเพื่อที่จะมาเตรียม global camp แล้วก็มาดูสถานที่ต่างๆ เขาก็ได้มาที่ประเทศไทยครับ 뭐 숙소도 보고 그 행사 장소도 보고 이제 또 관광지도 어떻게 이제 해야 될지 여러 가지를 이제 보러 왔습니다. ก็คือมาดูที่พักด้วยครับมาดูว่าจัดงานที่ไหนแล้วก็มาดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็มาดูอะไรหลายๆอย่างครับ 이제 학생들이 어떻게 자고 또 어떻게 먹는지 이런 것도 이제 생각을 하고 ก็จะคิดว่าเด็กๆนักเรียนเนี่ยจะนอนกันยังไงจะกินยังไง 자 이제 하여튼 제가 목요일 날 그 공항에서 수완나프 공항에서 이제 그분들을 마중을 하고 이제 저기 요새 태국 방콕에 이제 새롭게 지어진 백화점 하나가 있어요. ก็อย่างวันพฤหัสครับผมก็ไปรับพวกอาจารย์ครับแล้วก็ตอนนี้ที่กรุงเทพครับเราก็จะมีห้างสรรพสินค้าใหม่ที่ได้สร้างขึ้น 두십 센트럴 파크라고 아주 이제 사람들이 이제 많이 이제 보러 갑니다. ก็จะมีที่หนึ่งที่ชื่อว่าเป็นดูสิตเซ็นทรัลพาร์คครับที่คนจะชอบไปกันครับ 이제 거기를 이제 모시고 가려고 공항에서 이제 픽업을 해서 이제 글로 가는데 ก็ผมก็ไปรับพวกอาจารย์ที่นั่นแล้วก็จะพาเขาไปที่นั่นรับอาจารย์ที่สนามบินแล้วจะพาเขาไปที่ห้างครับ 사실은 공항은 외국 사람들이 많이 오잖아요. อย่างถ้าเป็นที่สนามบินครับก็จะมีชาวต่างชาติเยอะ 그래서 이제 시내로 막 들어오는 이제 문이라고 볼 수 있어요. 시내로 들어오는 문과 같아요. ก็ 공항은. ก็คือพูดง่ายๆว่าสนามบินครับเหมือนเป็นประตูที่จะเข้ามาสู่ในตัวเมือง 그래서 이제 하여튼 그 목사님들을 모시고 딱 나왔는데 큰 도로가 있어요. อย่างพอพาอาจารย์ออกมาแล้วครับมันก็จะมีเป็นทางเป็นถนนใหญ่ 하여튼 왕복 한 거의 10차선 정도의 큰 도로인데 ก็คือเป็นที่รถสามารถจะ 10차선이라는 게 낸 10, มีทั้งหมด10เลนได้ครับตรงนั้นก็คือรถที่สามารถไปได้ทั้งหมด10เลนเลยคือเป็นถนนใหญ่ขนาดนั้นครับ 이제 딱 제가 이렇게 모시고 나오는데 이 도로 한 갓길에 어떤 택시 기사가 택시를 그대로 이제 받쳐놓고 ก็อย่างมีพอพาอาจารย์ออกมาครับมันก็มีแท็กซี่คันหนึ่งก็คือมาจอดอยู่ 소변을 보는 거예요. แล้วก็ปัสสาวะอยู่ตรงนั้น 자기는 급해서 받겠지만은 ก็เพราะว่าตัวเองอาจจะมันเร่งด่วนจริงๆครับ 사람들이 막 계속 이렇게 나오는데 แต่คนนะครับก็คือออกมาเรื่อยๆจากตรง 외국 นั้น 사람들이 막 지나가는데요. คือคนต่างชาติก็ออกมาจากสนามบินแล้วก็ผ่านไป 이렇게 택시 뒷 바퀴에다가 이제 오줌을 싸는데 ก็คือเขาก็ออกมาจากแท็กซี่ครับแล้วก็ออกมาปัสสาวะอยู่ข้าง 제가 막 제 얼굴이 뜨뜻해요. ๆผมรู้สึกแบบอายเลยครับหน้ามันร้อนเลยครับ 근데 그분은요. 아 시원하다고 싸겠죠. อย่างคนนั้นเขาก็คงแบบปัสสาวะด้วยความแบบสบายใจอะไรอย่างนี้ครับแบบโล่ง 자기는 시원한 게 싸지만 อย่างตัวเองเนี่ยจะรู้สึกโล่งแล้วก็ปัสสาวะไป 외국 사람들이 태국에 딱 와가지고 แต่อย่างคนต่างชาติมาถึงประเทศไทยปุ๊บ 뭐라고 생각하겠어요? จะคิดยังไงครับ 야 태국 뭐
잘 산다고 하더만은 뭐 아프리카나 다를 바가 없네. ไหนบอกว่าประเทศไทยก็เป็นอยู่ดีไงพอมาถึงไม่ต่างอะไรกับแอฟริกาเลย 사람들이 이상하게 태국을 볼 수 있는 행동을 자기가 하는데 จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนทำให้ผู้คนมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศแปลก 그 사람은 자기가 잘못하고 있다고 생각을 하겠어요, 못 ๆ 하겠어요? แต่ว่าเขาจะคิดไหมครับว่าเขาทำอะไรผิดอยู่ 못 해요. ไม่คิดครับ 제가 내려가 가지고 ผม 외국 사람들이 너무 이상하게 생각합니다. 빨리 거기서 소변 놓으면 안 됩니다. ถ้าเกิดว่าผมไปก็บอกเขาว่า ตรงนี้คนต่างชาติมาตั้งเยอะแยะเลยจะมาจะมาปัสสาวะตรงนี้ไม่ได้นะ 이렇게 말할 수 있어요? ผมพูดแบบนี้ได้ไหมครับ 저도 운전하고 가는데 ผมก็ขับรถอยู่ 야, 내가 옆에 있다면 말을 해주겠지만은 ถ้าผมอยู่ข้างๆผมอาจจะบอกครับ 뭐 저도 운전하고 바쁜데 말을 못 해주잖아요. ผมก็ขับรถอยู่ผมก็ยุ่งครับ 그 사람이 그런 얘기를 듣고 마음을 바꿀 수 있다면 좋겠지만 อย่างถ้าเกิดว่าคนนั้นเนี่ยได้ฟังสิ่งนี้แล้วเปลี่ยนใจก็คงเป็นเรื่องดี 그런 말도 못 듣고 แต่ว่าไม่ได้เขาก็ไม่ได้ฟังเรื่อง 또 นี้ 다른 사람이 자기를 어떻게 보는지도 모르기 때문에 แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้คนมองแบบไหน 그 사람이 변하기가 무척 어려운 거죠. ทำให้คนคนนี้ครับได้รับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยากครับ 우리는 태국에서 그냥 이렇게 평상시 살고 있기 때문에 อย่างพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันของเราอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว 내가 이렇게 습관처럼 하는 행동 하나가 뭐 이상하다고 생각을 잘 못해요. อย่างการกระทำอะไรบางอย่างที่เราทำเป็นเรื่องปกติเป็นนิสัยเนี่ยเราไม่คิดว่ามันแปลกครับ 근데 외국 사람들이 딱 보면 야 이게 뭐야? แต่ถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติเห็นก็จะคิดว่านี่มันอะไรกัน 아이 다 깨끗한 도로에 저 사람 한 사람이 태국 이미지를 다 망치고 있는데 เหมือนกับถนนที่มันสะอาดครับแล้วก็แค่คนคนเดียวที่ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย 근데 자기는 그렇게 하는 사람이라고 생각을 별로 안 해요. แต่อย่างตัวเขาเองเขาจะไม่คิดว่าเขาเป็นคนที่ทำให้กลายเป็นแบบนี้ 그래서 사람이 변하는 게 그래서 어려울 때가 있어요. ก็เลยทำให้ผู้คนครับมันยากที่หลาย ๆ ครั้งมันยากที่จะเปลี่ยนแปลง 이제 목사님들하고 이제 사실 이틀 동안 이제 제가 운전을 해가지고 막 여기저기를 다니는데 อย่างตลอด2 วันครับผมก็เป็นคนขับรถแล้วก็พาอาจารย์ไปที่นู่นที่นี่ 김성은 목사가 나한테 그러더라고. อาจารย์คิมซองฮนก็พูดว่า 이제 목사님도 많이 늙었네요. อาจารย์ก็อายุเริ่มแก่แล้วนะครับ 그게 좋은 소리냐? 좋은 소리겠어요? จะเป็นคำพูดที่ดีไหมครับ 이제 둔해졌다 이거예요. หมายความว่าเริ่มทึ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ 왜 그런가? ผมก็คิดทำไม 가고 생각해봤어요. ผมก็เลยลองคิดดู 왜 저 말을 하는지 ทำไมพูดแบบนี้ 많이 생각해보니까 พอผมคิดดูครับ 이 운전을 할 때 보니까 เวลาตอนที่ผมขับรถ 한국은 이렇게 가보면요 ถ้าเกิดว่าไปที่เกาหลี 차들이 다 좋아가지고 เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยจะดีทั้งหมด 이제 옵션들이 다 좋아가지고 แล้วก็พวกมันจะมีพวกฟังก์ชันต่ 뭐 าง 핸드폰 들어가지고 내가 가고 싶은 타이 로케이션 넣어가지고 이렇게 하고 막 이런 거 없어요. ๆ ก็คือไม่ใช่ว่าจะเอามือถือมาแล้วก็กดโลเคชันอะไรที่เราต้องการจะไปหาแมปอะไรแบบนี้นะ 그리고 ครับ 이제 가다가 막 이렇게 전화 받고 หรือว่าถ้าไปแล้วรับโทรศัพท์ ขับรถไปแล้วรับโทรศัพท์ 이런 걸 무척 막 위험하게 생각해요. อย่างคนเกาหลีเนี่ยจะคิดว่าสิ่งเนี้ยมันอันตรายมากๆครับ 저는 그냥 태국 다 그렇게 하니까 อย่างประเทศไทยก็ทุกคนก็ทำใช่ไหมครับ 이렇게 가다가 전화 오니까 전화 받으니까 พอผมขับรถไปแล้วพอมีใครโทรมาผมก็รับ 목사님 พวกเขาก็แบบอาจารย์ 막 자기들이 놀래는 거예요. คือพวกเขาตกใจมากแบบกังวล 그러니까 나는 뭐 나 다 그러는데 ผมก็อะไรก็ทุกคนก็รับ 태국 사람들 다 그러는데 คนไทยก็รับหมด 뭐가 이게 잘못됐나? พวกอะไรมันผิดอะไรเหรอ 저는 처음에 내가 그냥 태국에 지금 살고 있으면서 전화 오면 그냥 전화 받아요. ก็คือพอผมใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยครับขับรถไปแล้วมีใครโทรมา 한 ผม 손으로 ก็รับ 전화 받고 이렇게 운전하잖아요. อย่างมือหนึ่งรับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งขับรถ 한국 사람들이 그걸 보는 순간 คนเกาหลีเห็นสิ่งนี้ปุ๊บ
무척 불안해해요. คือเขารู้สึกไม่สบายใจมากเลยครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그래도 김진성 목사님이 아자. 아니 목사님 저기 전화를 이렇게 받으면 위험한데 อย่างอาจารย์คิมจินซองก็บอกกับผมว่าอาจารย์ครับรับโทรศัพท์แบบนี้มันอันตราย 브루투스 없어요? ไม่มีแบบหูฟังบลูทูธหรอครับ 이 브루투스라는 것은 이렇게 누르면은 그냥 소리가 듣고 바로 대답할 수 있는 게 있어요. หรือว่าเป็นบลูทูธที่สามารถถ้าเกิดว่าเรารับปุ๊บแล้วเราก็สามารถตอบได้เลย 그냥 말만 하면 야 내가 어디 가고 싶다 하면 그 자동차에서 내비게이션 다 켜주고요. ก็คืออย่างถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยสมมติว่าเราพูดกับรถว่าอยากจะไปที่ไหนแล้วรถมันจะเปิดให้ทันทีครับ 전화 걸고 싶다 하면 그 전화를 다 걸어주고 แล้วถ้าเกิดว่าพูดเนี่ยแล้วบอกว่าอยากจะโทรไปที่ไหนไอ้มันก็จะโทรให้ทันทีเลยค 전화 รับ 와도 이렇게 핸드폰 들고 이렇게 받는 사람 없어요. ก็คือไม่มีใครเลยครับที่โทรศัพท์มาแล้วก็รับโทรศัพท์ต้องถือโทรศัพท์ขึ้นมารับ 브루투스 다 써가지고 เพราะเขาใช้บลูทูธหมดเลยค 그냥 รับ 말하면 그게 다 전달돼서 통화 들을 수 있도록 돼 있지. คือแค่พูดไปครับแล้วมันก็จะต่อให้ทั้งหมดเลย 그러니까 이제 그분들은 한국에서 다 그렇게 살고 있는데 อย่างที่เกาหลีครับทุกคนก็จะใช้ชีวิตแบบนั้น 여기 와 보니까 พอมาที่นี่ 목사님이 운전하다가 핸드폰을 받아가지고 듣고 아니 뭐 전화 통화하고 อย่างเวลามาที่นี่อาจารย์ขับรถไปรับโทรศัพท์ไป 이런 걸 무척 막 이상하게 생각하는 거죠. คือเขาก็คิดว่ามันแปลกมากครับ 고집이라는 게 뭐예요? อะไรคือความดื้อครับ 아이 태국 사람 다 그러는데 เฮ้ยคนไทยก็ทำหมด 에이 한국 사람들 요새 잘 살아니까 그렇지. คนเกาหลีเดี๋ยวนี้พออยู่สบายเขาก็ทำแบบนั้นได้สิ 그것 가지고 나보고 늙었다고 그래? เธอจะมาบอกว่าฉันแก่เพราะเรื่องนี้เหรอ 뭐 내가 예를 들면 김석우 목사하고는 나이가 한 8살 차이 나는데 อย่างผมกับอาจารย์คิมซองฮุนเนี่ยจะห่างกันประมาณ8 ปีครับ 너가 조그마한 게 어려가지고 뭐 나한테 늙었다 저랬다 뭐 판단하는 거야? เธอมันเป็นแค่ไอเด็กแล้วจะมาหาว่าฉันแก่เหรอจะมาตัดสิน 이렇게 내가 고집을 부리고 내 걸 주장한다면 ถ้าเกิดว่าผมก็คือดื้อด้านแล้วก็จะยืนยันในความคิดเห็นของผม 나는 미련한 사람이야. ผมก็จะเป็นคนโง่เขลาครับ 내가 이제 이것뿐만 아니라 이제 한국의 사역자들이 가진 마음하고 다른 마음으로 이제 흘러갈 수 있는 거죠. หมายความว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้ครับแต่หมายความว่าจิตใจของผมเนี่ยมันสามารถไหลไปในทางที่แตกต่างจากผู้รับใช้จากเกาหลีจาก 그래서 คนเกาหลี 그분들하고 이렇게 이틀 이렇게 있으면서 ตอนที่ผมอยู่กับพวกเขาตลอด2 วัน 야, 내가 만약에 내 고집이나 내 습관을 계속 주장하면 ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยก็คือยืนยันแค่ความดื้อด้านหรือว่านิสัยของผม 내가 사역을 더 못할 수도 있겠구나. ฉันอาจจะไม่สามารถจะเป็นผู้รับใช้ต่อไปได้ 두려운 마음이 드는 거예요. ผมมีใจที่รู้สึกกลัวครับ 사람들이 나를 어떻게 보느냐에 그거에 따라서 내 마음을 빨리 바꿔야 되는데 จริงแล้วจะต้องรีบเปลี่ยนจิตใจของผมก็ตามที่ผู้คนมองมา 내가 뭐 이렇게 사는데 뭐가 이게 잘못됐냐. ฉันใช้ชีวิตแบบนี้มันแปลกยังไงมันผิดยังไง 이걸 고집 부리면 ถ้าเกิดว่าเราดื้อด้านนะครับ 그 사람의 삶은 이제 더 이상 바뀌어질 수가 없는 거예요. ทำให้ชีวิตของคนนั้นไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อีกครับ 그래서 이제 그분들하고 이렇게 이틀 이렇게 다니면서 ตอนที่อยู่ด้วยกันกับพวกเขา2 วัน 여러 가지 두려운 마음이 많이 들었습니다. ผมมีใจที่รู้สึกกลัวหลายๆอย่างเลยครับ 저분들이 생각하고 있는 어떤 마음이나 생각하고 내가 다른 방향으로 갈 수 있겠구나. อย่างความคิดหรือว่าจิตใจที่พวกเขาเหล่านั้นมีอยู่เนี่ยฉันเนี่ยอาจจะไปในอีกทิศทางหนึ่งก็ได้ 저분들은 지금 내가 너무 늙었다고 이렇게 생각하실 수도 있겠구나. เขาอาจจะคิดก็ได้ว่าฉันเนี่ยก็แก่มากแล้ว 그러면 어떻게 저분들이 가지고 있는 마음을 어떻게 배우지? แล้วจะเรียนรู้จิตใจที่พวกเขามียังไงดีนะ 그래서 빨리 내 마음을 버리고 ก็เลยรีบทิ้งจิตใจของผม 그분들이 가지고 있는 마음을 빨리빨리 받아들일 수 있어야 되는 건데. แล้วก็จะต้องรีบรับจิตใจที่พวกเขามีเข้ามาครั 만약에 บ 그렇게 내가 하는 것을 싫어한다면 แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ชอบในสิ่งที่ฉันทำ 나는 뭐와 같은 거예요. 이 나발처럼 미련한 삶을 사는 거예요. คือหมายความว่าถ้าไม่ชอบที่จะทำแบบนี้นะครับผมก็เลยเป็นคนโง่เหมือนกับนาบาน 자,
자, 나발이라는 사람은 어떤 사람이었습니까? คนที่ชื่อว่านาบานเป็นคนแบบไหนครับ 여기 이제 좀 25장에서 설명하고 있는데 อย่างในข้อที่ 25 เองก็ได้ 2절부터 2절 3절을 읽겠습니다. ในบทที่ 25 นะครับ ข้อที่ 2 ที่ 3 จะขออ่านนะครับ มีชายคนหนึ่งในมาโอนมีการงานอยู่ในคาเมลชายผู้นั้นมั่งมีมาก มีแกะ 3,000 และแพะ 1,000 เขาตัดขนแกะของเขาอยู่ที่คาเมล ชายคนนั้นชื่อนาบาน และภรรยาของเขาชื่ออาบีกายิล สตรีคนนั้นมีความรอบคอบและหน้าตาสวยงามด้วย แต่ชายคนนั้นเป็นคนสามัญและประพฤติตัวเลวทรามเป็นวงวานของคาเรบ 뭐 지금이야 뭐 큰 집, 차 뭐 이런 걸로 돈 이런 걸로 뭐 부유한 사람을 이제 라고 말할 수 있겠지만 อย่างยุคนี้ครับเวลาที่เรามีบ้านที่มันใหญ่โตหรือว่ารถที่ดีเนี่ยเราจะมองว่าเป็นคนที่ร่ำรวยครับ 돈도 많고 แล้วก็มีเงินเยอะ 좋은 직장도 있고 มีงานที่ดี 뭐 이런 사람을 부자라고 말할 수 있겠지만 เราอาจจะบอกว่าเป็นคนร่ำรวยครับ 옛날에는 뭐 이런 좋은 집이 또 없었고 อย่างถ้าเป็นเมื่อก่อนครับมันก็ไม่ได้มีบ้านดี 뭐 차도 없었고 ๆ ไม่มีรถ 뭐 직장이라고 해서 좋은 직장도 없었단 말이죠. แต่บอกให้มีงานที่ดีมันก็ไม่ได้มีอาชีพการงานอะไรที่ดีครับ 옛날에는 부자가 양떼, 소떼 뭐 이런 짐승들이 많아야 부자예요. อย่างเมื่อก่อนครับเศรษฐีหรือว่าคนร่ำรวยเนี่ยจะต้องมีฝูงแกะหรือว่าฝูงวัวครับถึงจะมองว่าเป็นคนรวย 진짜 여기 나발이 양이 3,000마리, 염소가 1,000마리 이게 큰 부자였다는 거죠. คือหมายความว่าการที่นาบานมีแกะ 3,000 และแพะ 1,000 เนี่ยเขาเป็นคนรวยมากๆเลยครับ 야, 그렇게 이제 부자였던 나발이 어느 날이 된 거예요. อย่างนาบานที่เคยเป็นเศรษฐีร่ำรวยเนี่ยแล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง 그날이 양털을 깎는 날이었는데 ก็จะเป็นวันที่เขาจะต้องตัดขนแกะ 양털을 깎는다는 것은 뭐와 같으냐면 วันตัดขนแกะก็เหมือนกับ 뭐 포도를 수확하고 따는 날과 같고 ก็เหมือนกับวันที่เขาจะเก็บผลองุ่น 뭐 이제 벼나 이삭을 추수하는 날과 같아요. ก็คือเหมือนกับการที่เราเริ่มเป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ 그날은 막 너무 기쁘고 그래서 이제 막 많은 음식도 해가지고 잔치를 하는 날인 거죠. ก็คือหมายความว่าเป็นวันที่จัดการเฉลิมฉลองเหมือนกับว่าเพราะว่าเป็นวันที่ยินดีมากครับได้ผลผลิต 다윗이 나발의 양털을 깎고 잔치한다는 소식을 다윗이 들은 거죠. ดาวิดได้ข่าวครับว่านาบานเนี่ยก็จะตัดขนแกะแล้วก็จะจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง 다윗은 그때 당시 도망 다니고 있었어요. ตอนนั้นเป็นตอนที่ดาวิดเป็นช่วงที่เขากำลังหนีอยู่ครับ 사울이 이제 막 다윗을 죽이려고 도망 다니고 있었는데 เป็นช่วงที่ดาวิดกำลังหนีจากการไล่ฆ่าของซาอูล 그래서 이제 이런 막 들판 황무지 이런 곳에 잠을 자고 도망 다니고 있는 그때였어요. ก็เป็นตอนที่ไปนอนอยู่ตามทุ่งนาหรือในที่ล้างอยู่ครับในช่วงนั้น 아마 다윗이 도망을 다니면서 이 나발의 목장 그 근방에 텐트를 치고 있었던가 보죠. เหมือนกับว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ดาวิดครับก็เป็นช่วงที่หนีอยู่แล้วก็ได้มาสร้างเต็นท์หรือว่าที่นอนอยู่ในส่วนที่ในพื้นที่ของนาบาน 그러니까 우리가 생각하는 뭐 하루 이틀 텐트를 치고 거기에 있었던 게 아니고 ไม่ใช่ว่าอยู่แค่สร้างเต็นท์ขึ้นมาแล้วอยู่แค่วัน2 몇 วัน 달을 있었는지 모르겠어요. ไม่รู้ครับว่าอยู่กี่เดือน 근데 양 3,000마리 염소 1,000마리니까 가끔 막 도둑놈이 와서 잡아가고 그런 것을 다윗의 신하들이 막아줬던 거죠. อย่างเพราะว่าไปอยู่ในพื้นที่ของเขาครับแล้วบางทีมีใครจะมาแอบมาขโมยแกะหรือว่าอะไรพวกคนรับใช้ของดาวิดก็ไปช่วยป้องกันเอาไว้ครับ 근데 이걸 나발이 정확히 잘 몰랐던 거죠. แต่ว่านาบานไม่รู้ถึงความจริงนี้ครับ 자기가 이렇게 양이 많아진 것은 다윗의 신하들이 그 담이 되어 가지고 막아줬기 때문에 이렇게 많아졌던 것을
나발은 잘 몰랐던 거죠. อย่างนาบานก็ไม่รู้ครับว่าเป็นเพราะว่าพวกคนรับใช้การที่เขามีแกะเพิ่มขึ้นขนาดนี้เป็นเพราะว่าคนรับใช้ของดาวิดเองก็ได้ป้องกันแล้วก็ปกป้องพวกแกะเอาไว้ 다윗은 우리가 이렇게 이 정도로 지켜주고 담이 되어줬으니까 이렇게 즐거운 날에 잔치하는 날에 우리 신하들한테 먹을 것 좀 주겠지. อย่างดาวิดก็คิดค่ะว่าอย่างจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยอุตส่าห์เป็นเหมือนกำแพงให้กับเขาเลยอย่างวันที่มันเป็นมีความยินดีแบบนี้ก็คงจะเอาอาหารอะไรให้คนรับใช้ของเรากิน 그래서 신하들 몇 명 보내가지고 떡 좀 달라고 부탁을 한 거죠. 떡, 포도 뭐 이런 포도주 이런 걸 좀 달라고 보냈는데 แล้วอย่างดาวิดก็ส่งพวกคนหนุ่มเหล่านี้ครับเพื่อไปขอพวกขนมปังหรือว่าเหล้าองุ่นมา 뭐 양도 잡았으니까 고기 좀 달라고 แล้วก็ในเมื่อได้จับแกะแล้วก็ขอเนื้อสักหน่อย 다윗이 신하를 보내가지고 그걸 달라고 하니까 แล้วพอดาวิดส่งคนหนุ่มเหล่านี้ไปเพื่อจะขอครับ 나발의 신하들이 나발에게 말하겠죠. อย่างคนรับใช้ของนาบานก็ได้ไปบอกกับนาบาน 다윗이라는 사람이 400명이 먹을 수 있는 양식을 지금 달라고 하는데 คนที่ชื่อว่าดาวิดเนี่ยขออาหารสำหรับคนที่คนสำหรับการที่คน 400 คนสามารถกินได้ 그 많은 양의 음식을 어디서 어떻게 구해서 줘야 될까요? อย่างคนสำหรับจะปริมาณอาหารให้กับคนมากมายขนาดนั้นจะไปหามาจากไหนได้ครับ 그러니까 자기 뭐 양 3,000마리 정도 되니까 한 대마리만 잡아도 다윗의 신하들 배부르게 먹을 텐데 อย่างตัวเองเนี่ยมีแกะทั้งหมด 3,000 ตัวเนี่ยแค่100ตัวครับถ้าเกิดว่าแค่จับมาแค่100ตัวก็สามารถเลี้ยงคนของดาวิดได้ทั้งหมด 이 지금 무슨 말해? 능너이 뚜어를 잡으라고 말하네. 능너이 뚜어는 200명이 400명이 먹는데 능너이 뚜어예요? อย่าง100ตัวนี่พอเหรอครับ400คน 퍼예요. 많아요. 이걸 참 지금 계산을 못하는 것 같아. เหมือนว่าตอนนี้ยังคำนวณไม่ได้ใช่ไหมครับ 내가 분명히 5마리라고 했는데 ผมพูดไปว่า5ตัวครับ 100마리라고 지금 통역을 해가지고 지금 내가 말하는 거예요. แล้วก็ได้ยินไปว่า100ตัวแล้วก็แปลไปว่า100ตัวครับ 진짜 100마리 잡으라고 하면 나발이 안 잡아주겠죠. อย่างถ้า100ตัวเนี่ยเขาคงไม่จับให้หรอกครับแกะ 몇 마리만 잡으면 먹을 수 있는 거였느냐면 5마리 정도만 잡으면 된다고. จริงๆก็ขอแค่จับแกะให้สัก5ตัวก็พอแล้ว 근데 그걸 잡아주기 싫은 거죠. แต่ว่าไม่อยากจะให้แค่5ตัวก็ไม่อยากจะให้ครับ 다윗 그놈 거지 같은 놈들한테 5마리 양을 잡아서 준다고? ทำไมจะต้องจับแกะให้ตั้ง5ตัวกับคนที่เหมือนเป็นขอทานอย่างไอ้ดาวิดด้วย 그놈의 새끼들 누군데? ไอ้ดาวิดนี่คือใครเหรอ 쫓아보내. ไล่ออกไป 거지 같은 놈들. คนที่เหมือนกับขอทาน 내가 떡과 고기를 그런 놈들한테 줄 바에는 차라리 개한테 주고 말지. ถ้าจะให้ขนมปังกับเนื้อกับคนแบบนั้นเนี่ยให้หมายังดีสักกว่า 나발이 다윗이 보낸 신하들한테 욕을 하면서 화를 내면서 그냥 맨손으로 보낸 거죠. คือพวกเขาคนรับใช้ของนาบานก็ทั้งด่าทั้งว่าแล้วก็ส่งเขากลับไปมือเปล่าครับ 다윗이 그 얘기를 듣고 เมื่อดาวิดได้ยินเรื่องนี้ 400명 신하들에게 말했어요. แล้วก็ได้บอกกับคนหนุ่มทั้ง400คนของเขา 칼을 들어라. ให้ถือดาบขึ้นมา 다윗의 나발에게 속한 남자들 다 죽여버리고 ฆ่าผู้ชายทุกคนที่อยู่ภายใต้นาบาน 뭐 양 염소도 다 죽여버려. แล้วก็ฆ่าทั้งแกะทั้งแพะให้หมด 화가 나가지고 คือโมโหมากครับ 이제 칼을 들고 창을 들고 나발을 향해서 가고 있었어요. พวกเขาก็ถือทั้งดาบทั้งโล่ขึ้นมาครับเพื่อจะไปหานาบาน 근데 나발의 신하 한 명이 แล้วก็มีคนรับใช้คนหนึ่งของนาบานครับ 이 사실을 알고 ได้รู้ความจริงนี้ 누구에게 말했어요? และไปบอกกับใครครับ
아비가일 ได้ไปบอกอาบีกายิลครับ 나발의 아내에게 말한 거예요. ไปบอกภรรยาของนาบาน 나발은 이 얘기해도 뭐 그놈들이 쳐들어와? ต่อให้บอกกับนาบานครับเขาก็จะพูดว่าอะไรคนพวกนั้นเหรอจะเข้ามา 야 우리도 칼 들어 ถ้าอย่างนั้นเราถือดาบบ้าง 싸우자. งั้นเอาสู้เลย 이러면 자기들도 죽을까봐 신하들이 나발에게는 말 안 하고 อย่างคนรับใช้ก็กลัวครับว่าตัวเองจะต้องตายแบบนี้ก็เลยไม่ไปบอกกับนาบาน 나발의 아내 아비가일에게 말하는 거라. ก็เลยไปบอกกับภรรยาของนาบานก็คืออาบิกายิลครับ 아비가일 큰일 났습니다. อาบิกายิลเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ 지금 다윗의 신하들이 칼을 들고 우리를 향해서 달려오고 있습니다. อย่างพวกคนหนุ่มของดาวิดเนี่ยกำลังถือดาบแล้วกำลังวิ่งมาหาพวกเรา 사실 그 신하들 다윗의 신하들은 우리하고 같이 자고 먹고 같이 있었던 적이 있었습니다. อย่างคนหนุ่มของดาวิดเหล่านี้ก็ได้ใช้ชีวิตทั้งกินทั้งนอนร่วมกับพวกเรามา 그들 때문에 도둑놈들이 올 때마다 지켜주고 그 담이 되어 줬습니다. อย่างเพราะว่าพวกเขาเนี่ยตอนที่มีโจรเข้ามาก็ไล่ไปแล้วก็เป็นกำแพงให้กับพวกเรา 자, 여기 그런 말이 지금 있어요. 자, 15절 ในข้อที่15นะครับแต่คนเหล่านั้นเคยดีต่อเรามากและเราไม่ต้องถูกทำร้ายอย่างใดเลยและไม่ขาดสิ่งใดตราบใดที่เราไปกับเขาเมื่อเราอยู่ในทุ่งนา 16절도 있겠습니다. ในข้อที่16ด้วยนะครับเขาเป็นเหมือนกำแพงของเราทั้งกลางคืนและกลางวันตลอดเวลาที่เราเลี้ยงแกะอยู่กับเขา 사실 우리가 이렇게 나발 주인님이 부자가 된 것은 다윗의 신하들이 밤낮으로 담이 되어서 이렇게 부자가 된 겁니다. จริงๆแล้วที่เจ้านายของเรานาบานเนี่ยเป็นคนร่ำรวยได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคนหนุ่มของดาวิดได้เป็นเหมือนกำแพงให้กับพวกเราทั้งกลางวันและกลางคืนครับ 이 사실을 주인은 잘 모르고 있습니다. 우리 나발 주인은 잘 모르고 있습니다. ความจริงนี้เองที่เจ้านายนาบานของเราเนี่ยไม่รู้ถึงความจริงนี้ 지금 나발의 목자들 신하들은 다윗이 어떤 사람인지를 정확히 알잖아요. จริงๆแล้วอย่างพวกคนเลี้ยงแกะของนาบานแล้วก็พวกคนรับใช้เนี่ยรู้ทั้งหมดครับว่าดาวิดเป็นคนแบบไหน 이 사실을 나발한테는 얘기를 못하고 แต่ว่าไม่ได้ไปบอกความจริงนี้กับนาบาน 나발의 아내 아비가일에게 이 사실을 얘기한 거죠. ไปบอกกับภรรยาของนาบานก็คืออาบิกายิลครับ 뭐? 그분들이 우리 양을 지켜줘서 우리가 양이 많은 거야? อะไรนะคนพวกนี้ช่วยปกป้องรักษาแกะของเราเลยมีแกะ 아니, เยอะขึ้นหรอ 그분들이 화가 나가지고 지금 막 칼을 들고 우리를 죽이러 온단 말이야? ตอนนี้พวกเขากำลังโมโหแล้วถือดาบจะมาฆ่าพวกเราเหรอ 안 되겠다. 빨리 양을 잡아라. ไม่ได้แล้วเรารีบจับแกะก่อนเลย 그래서 양 5마리를 아비가일이 잡은 거죠. ก็เลยทำให้อาบิกายิลก็เลยฆ่าจับแกะไปทั้งหมด5ตัวครับ 포도주 2 가죽 포대를 큰 걸 가지고 준비하고 แล้วก็เตรียมเหล้าองุ่น2ถุงหนังครับ 떡 200덩이 준비하고 แล้วก็จัดขนมปัง200ก้อน 무화과 뭉치 200 뭉치를 준비하고 แล้วก็ได้เตรียมและข้าวคั่วครับ 나귀를 타고 막 달려오는 거죠. 달려가는 거죠. แล้วก็ได้บรรทุกขึ้นไปบนหลังลาแล้วก็รีบไปครับ 다윗을 만나자마자 แล้วทันทีที่เจอกับดาวิด 그 나귀에서 내려가지고 막 땅에 무릎 땅을 대가면서 แล้วก็ได้พอเจอดาวิดแล้วก็ลงไปจากหลังลาแล้วก็ก้มลงกราบถึงดิ 우리 น 주인은 미련한 사람입니다. เจ้านายของฉันเนี่ยเป็นคนโง่เขลา 우리 남편 그 남편이 한 말 그거 기억하지 마시고 อย่าได้จดจำคำพูดของสามีฉันที่ได้พูดเลย 나를 용서해 주십시오. ได้โปรดให้อภัยด้วย 무릎을 딱 꿇고 비는 거예요. ก็คือคุกเข่าลงครับแล้วก็อ้อนวอน 근데 그때 지금 이렇게 난리가 난 그때 ตอนนั้น 나발은 뭐 하고 있었을 거예요. ตอนนั้นเองที่เกิดเรื่องวุ่นวายขนาดนี้นาบานทำอะไรอยู่ครับ 자, 이 36절에 보면 ถ้าเกิดว่าดูในข้อที่36ครับ
และอาบีกายิลก็กลับไปหานาบานและนี่แน่เขากำลังมีการเลี้ยงใหญ่ในบ้านของเขา อย่างการเลี้ยงของพระราชา และจิตใจของนาบานก็ล่าเริงอยู่ เพราะเขามึนเมามาก นางจึงมิได้บอกอะไรให้เขาทราบจนเวลารุ่งเช้า 지금 아내 아비가일은 다윗이 칼을 들고 온다는 소식을 듣고 ภรรยาครับที่คืออาบิกายิลเนี่ยพอได้ยินว่าดาวิดกำลังถือดาบมา 빨리 양 5마리를 잡아가지고 ก็เลยจับแกะไปทั้งหมด5ตัว 요리를 빨리 해야 되잖아요. แล้วก็ต้องรีบทำอาหารครับ 제가 제 아내한테 아이고 목사님들 오면은 뭘 대접하지? อย่างผมก็บอกกับภรรยาค่ะว่าถ้าเกิดว่าพวกอาจารย์มาเนี่ยเราจะทำอาหารเลี้ยงอาจารย์ยังไงดี 금요일날 점심 때 염소 잡아가지고 음식하면 안 되게? แล้วก็บอกว่าอย่างวันศุกร์เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยเราจับแพะสักตัวมาทำอาหารดีไหม 제가 목요일날 그 말을 하니까 พอผมพูดวันพฤหัสครับ 나한테 미쳤어요? ภรรยาก็บอกคุณบ้าเหรอ 뭐 금방 잡아가지고 금방 요리할 수 있을 것 같아요? แพะนี่จะจับง่ายๆมาทำอาหารได้ง่ายๆเหรอ 잡아가지고 피도 빼고 그거 그 삶아야 되는데 그렇게 시간 뭐 빠른 시간 안에 뭐 이제 말해가지고 내일 점심 어떻게 먹어요? คืออย่างแพะเนี่ยจับมาต้องไล่รีดเลือดออกไปอีกไหนจะต้องเอามาต้มทำอาหารอีกมาบอกตอนนี้มันจะไปทันอะไร 뭐 빨리빨리 금식 음식을 만들 수 어떻게 있는 줄 알아요? คิดว่าอาหารเนี่ยมันอยู่ดีๆมันออกมาง่ายๆเหรอ 아 못해요. ไม่ได้ทำไม่ได้ 알았어. ผมก็เลยบอกโอเคโอเค 음식을 빨리 쉽게 못한대요. คืออาหารเนี่ยมันไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับ 아직 이제 칼이 안 보이니까 못한다고 하지. เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นดาบครับก็เลยทำไม่ได้ 근데 지금 아비가일은 อย่างอาบิกายิลครับ 칼이 보이니까 เขาเห็นดาบมาแล้วครับ 밤새도록이라도 준비를 해야 되는 거예요. ก็คือต่อให้จะต้องทำตลอดคืนโต้รุ่งยังไงก็จะต้องเตรียมครับ 잠자는 거 다 자고 음식을 하려고 하니까 준비를 못하지. อย่างเราตั้งใจจะนอนให้เต็มอิ่มก่อนค่อยลุกมาทำอาหารก็เลยทำไม่ได้ 밤새도록 준비를 하면 못하겠어요, 하겠어요? อย่างถ้าเราเตรียมทั้งคืนเลยมันจะทำไม่ได้หรอครับ 할 수 있는데 สามารถทำได้ 잠자는 거 다 자고 하려고 하니까 แต่พอเราจะนอนให้เต็มอิ่มก่อน 아, แล้ว 나 ค่อยท 못하겠다 ำก็เลย 그러시는 บอกว่า 거죠. ทำไม่ได้ทำไม่ได้ 아비가일은 อย่างอาบิกายิลครับ 지금 다윗이 칼을 들고 죽이러 온다는 소식을 듣고 ได้ยินข่าวว่าดาวิดเนี่ยกำลังถือดาบมาเพื่อที่จะฆ่า 빨리 양 5마리를 잡아가지고 ก็เลยไปจับแกะมาทั้งหมด5ตัว 그 요리를 해서 แล้วก็ทำอาหาร 다윗에게 막 달려가고 있었을 때 แล้วก็กำลังวิ่งไปหาดาวิดครับ 남편 나발은 뭐 하고 있어요? ตอนนั้นนาบานที่เป็นสามีเนี่ยทำอะไรอยู่ครับ 신하들하고 막 술 마시고 놀고 있는 거예요. ก็คือกำลังดื่มเหล้ากับพวกคนใช้แล้วก็กำลังเที่ยวกำลังเล่นอยู่ครับ 지금 다윗이 칼을 들고 자기를 죽이러 온다는 것이 안 보이니까 เพราะไม่เห็นว่าดาวิดเนี่ยกำลังถือดาบมาแล้วกำลังจะมาฆ่าตัวเอง 신하들과 함께 술을 마시면서 밤새도록 취해 있는 거예요. ก็คือตอนนั้นเลยกำลังดื่มเหล้าแล้วก็กำลังเฉลิมฉลองอยู่กับพวกคนรับใช้ครับ 다윗 여기 아비가일과 나발은 부부였습니다. จริงๆแล้วอาบิกายิลแล้วก็นาบานเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยาครับ 아비가일도 나발처럼 살아왔던 사람입니다. อาบิกายิลเองก็จริงๆแล้วใช้ชีวิตมาเหมือนกับนาบาน 근데 왜 나발은 변하지 않고 แต่ทำไมนาบานไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง 아비가일은 변할 수 있었습니까? แต่ทำไมอาบิกายิลถึงได้รับการเปลี่ยนแปลง 마음을 빨리 바꿀 수 있었습니까? ทำไมถึงสามารถเปลี่ยนใจได้อย่าง 제가 เร็วอย่างนี้ครับ 오늘 이제 이 말씀을 준비하다가 วันนี้ผมได้เตรียมพระคำนี้ครับ 이 미련한 거하고 총명한 거하고 차이가 뭔가를 생각해 봤어요. ผมก็ได้คิดครับว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างความโง่เขลาและการมีสติปัญญา 그 차이점이 뭐라고 여러분은 생각합니까? ทุกท่านคิดว่าความแตกต่างคืออะไรครับ 나는 뭐 처음에는 나발이 뭐 미련하다고 해가지고 อย่างผมคิดแค่ว่าตอนแรกก็คืออย่างนาบานเนี่ยเขาก็บอกว่ามันโง่เขลา 그냥 술만 먹고
뭐 게으르고 태만하고 이런 사람으로 생각을 했는 거예요. ก็คิดแค่ว่าอ๋อเพราะว่าดื่มเหล้าขี้เกียจคิดว่าเป็นคนแบบนี้ครับ 근데 양 3,000마리, 염소 1,000마리를 키우려고 하면 게을러 가지고 그렇게 키울 수 있겠어요? แต่จริงๆแล้วถ้าเขามีแกะทั้งหมด 3,000 ตัวหรือว่ามีแพะ 1,000 ตัวเนี่ยจะสามารถเลี้ยงแกะพวกนี้ได้อย่างขี้เกียจหรือเปล่าครับ 못 키워요. ก็คงเลี้ยงไม่ได้ครับถ้าขี้เกียจ 나름대로 일도 잘하고 เขาก็คงทำงานเก่ง 부지런하고 แล้วก็ขยัน 내가 부자 된 것은 내가 부지런해서 부자가 된 거지. การที่ฉันร่ำรวยได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าฉันขยันก็เลยเป็นคนร่ำรวย 내가 능력이 있어가지고 부자가 된 거야. ฉันมีความสามารถฉันก็เลยร่ำรวย 그걸 믿는 사람들. คนที่เชื่อสิ่งนี้ 그리고 그러면서 자기를 믿는 마음이 커져 있는 사람들. แล้วคนที่จิตใจในการเชื่อตัวเองเนี่ยมันใหญ่โต 그게 미련한 사람들이에요. คือคนที่โง่เขลาครับ 자기가 어떻게 부자가 됐는지도 모르고 ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนร่ำรวยเพราะอะไร 자기가 부지런하게 일했기 때문에 부자가 됐다고만 믿지. เชื่อแค่ว่าตัวเองขยันก็เลยร่ำรวย 그게 얼마나 이제 그 둔한 마음, 이제 그런 마음인지를 몰라요. ไม่รู้ว่าจิตใจนี้เป็นจิตใจที่มันโง่เขลาครับ 이 습이라고 할까, 트라고 할까. หรือว่าเรียกว่ามันเป็นจิตใจที่มันทื่อๆครับ 근데 자기는 그런 사람이라고 안 믿는 거예요. แต่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้น 빨리 마음을 바꿀 줄 알아야 되는데 จริงๆเราต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนใจได้อย่างรวดเร็ว 자기 하고 싶은 대로 살아요. แต่ก็ใช้ชีวิตตามสิ่งที่ตัวเองอยากท 저 삥 이제 막 오잖아요. ำอย่างปิ๊งเนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้ 어디 갔다 왔어요? ไปไหนมาล่ะครับ 뭐 크리스마스 어제 2부 행사한다고 저렇게 늦게 와서 말씀 들으면 ถ้าเกิดเราจะพูดว่าเราเมื่อวานเนี่ยเราจัดงานคริสต์มาสอีฟแล้วเรามาฟังพระคำสาย 뭐라고 하는 줄 알아요? รู้ไหมคะว่าต้องบอกว่าอะไร 아 나는 크리스마스 준비한다고 막 며칠 동안 밤새워 가지고 막 준비했는데 ก็คงจะพูดว่าฉันเนี่ยเตรียมงานนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาตั้งหลายวัน 나는 교회를 위해서 희생 봉사한 사람이야. ฉันเป็นคนที่เสียสละเพื่อโบสถ์นะ 근데 말씀은 관심 없어. แต่ไม่ได้สนใจกับพระค 그러면 나중에 이제 교회만 원망해요. ำแล้วสุดท้ายก็จะมีแต่คำบ่นกับที่โบสถ์ 왜 나는 이렇게 열심히 일했는데 왜 나를 뭐라 그래? ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำงานขนาดนี้ทำไมถึงมาว่าอะไรฉัน 이 사람들이 자기가 한 것만 생각하지. อย่างผู้คนเหล่านี้ก็จะคิดถึงแค่สิ่งที่ตัวเองทำครับ 자기가 지금 생각해야 될 거 잘못된 것은 전혀 못 보는 거예요. ไม่สามารถจะมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นจะต้องคิดหรือสิ่งที่ตัวเองผิด 이 나발은 그런 사람이었다는 거예요. นาบานเนี่ยคือเป็นคนแบบนี้ครับ 자기가 잘하는 것만 생각하고 있지. คิดถึงแค่สิ่งที่ตัวเองทำได้ดี 자기 스스로의 어떤 것에 취해서 사는 거예요. คือหมายความว่าจมหรือว่ามัวเมาไปกับสิ่งบางอย่างของตัวเอง 술에 취한 것도 있지만 เหมือนมีการเมาเหล้าใช่ไหมครับ 자신감에 취해가 있고 หรือว่าเมาอยู่ในความมั่นใจ 자기 지혜 능력에 취해 있으니까 หรือว่าเมาอยู่ในความสติปัญญาของตัวเองความสามารถของตัวเอง 다른 사람이 지금 뭐라고 하는지 이런 소리 들으려고 하지도 않아요. คือไม่ได้ตั้งใจจะฟังด้วยซ้ำว่าคนอื่นพูดว่าอะไร 들어도 뭐 이게 무슨 말인지 이해를 못해요. ต่อให้ฟังก็ไม่สามารถเข้าใจได้ครับว่านี่คืออะไร 그러니까 얘기하기 싫은 거예요. ก็เลยไม่อยากจะพูดคุยครับ 중국에 유명한 공자라는 학자가 있는데 ก็จะมีที่ประเทศจีนครับจะมีเป็นคนนักวิชาการคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง 공자라는 분이 있었습니다. 몇 거의 1000년 전인 일인지 모르겠어요. ก็จะมีเป็นคนที่มีชื่อเสียงครับอาจจะประมาณเมื่อ1,000 ปีที่แล้วที่ชื่อว่าคงจือครับ 어느 날 신하들을 데리고 길을 가는데 วันหนึ่งเขาก็พาคนใช้ของเขาไปตามทาง 아니 길거리에 오줌 싸고 있는 사람. แล้วก็ตอนระหว่างทางเนี่ยก็เจอคนที่กำลังปัสสาวะอยู่ข้างทาง 그래도 이제 이렇게 한쪽에 길 숨어가지고 이렇게 오줌 싸고 있는. ก็คืออยู่ในเขาก็แอบอยู่ในด้านหนึ่งของทางแล้วก็กำลังปัสสาวะอยู่ 오줌 싸고 있는 사람한테 가가지고 เขาก็ไปหาคนที่ถ่ายปัสสาวะนั้น 뒤통수를 한번 탁 치면서 แล้วก็ไป
ไปตีข้างหลังหัวเขา 여기서 왜 오줌 싸는 거예요? ทำไมถึงมาถ่ายปัสสาวะตรงนี้ 길거리에서 ในข้างทาง 이렇게 뭐라고 하면서 이제 간 거예요. แล้วเขาก็ว่าแล้วเขาก็ไปครับ 근데 더 한참 가다가 보니까 แล้วพอไปอีก 큰 거리 사거리에 แล้วก็มีตรงสี่แยกครับ 그 가운데에다가 똥을 싸고 있어요. แล้วก็มีคนหนึ่งคือถ่ายอุจจาระอยู่ตรงกลางสี่แยก 신하들이 생각했어요. อย่างพวกคนรับใช้เนี่ยก็คิดแล้วครับ 저놈은 이제 죽었다. ไอ้คนนั้นน่ะตายแน่ 저 아까 오줌 싼 사람한테도 엄청 뭐라 했는데 อย่างแค่คนถ่ายปัสสาวะเมื่อกี้เนี่ยยังโดนว่าขนาดนั้น 저 길거리 한복판에서 똥을 싸다니 แล้วอย่างคนที่มาถ่ายอุจจาระกลางสี่แยกนี้ 저놈 오늘 죽었겠구나. ไอ้คนเนี้ยตายแน่วันเนี้ย 가까이 가가지고 เขาก็เข้าไปครับ เข้าไปใกล้ๆแล้วไม่ได้พูดอะไร 그냥 지나가는 거예요. แล้วก็ผ่านไปครับ 신하들이 궁금했어요. อย่างพวกคนรับใช้ก็สงสัย 아니 아까 오줌 싸는 사람한테는 뭐라고 하던데 อย่างคนที่แอบถ่ายปัสสาวะเมื่อกี้ยังว่าขนาดนั้น 똥 싸는 사람은 왜 아무 말도 말 안 했습니까? แล้วทำไมคนที่ถ่ายอุจจาระอยู่ตรงนั้นทำไมถึงไม่ว่าอะไรเลย 궁금했던 거죠. เขาก็สงสัยครับ 공자가 뭐라고 대답했겠어요? คงจื้อจะตอบว่าอะไรครับ 자는 말해도 안 들어. อย่างคนนั้นพูดไปก็ไม่ฟังหรอก 말할 가치도 없어. ไม่มีคุณค่าอะไรมากพอที่จะพูดด้วยซ้ 그래서 그냥 지나간대요. ำก็เลยผ่านไป 그래도 삥은 났죠. แต่อย่างปิ๊งก็ยังดีครับ 내가 뭐라고라도 하니까 เพราะว่าผมยังว่าอะไรอยู่ 어떤 사람 늦게 와도 내가 뭐라고 하지도 않는 사람이 있어요. ว่ามีบางคนที่ต่อให้มาสายผมก็ไม่พูดอะไรครับ 말을 해도 안 들으니까. เพราะว่าต่อให้พูดก็ไม่ฟัง 그래도 말을 해가지고 지금 얘기라도 하는 사람은 그래도 괜찮은 사람이에요. ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังพูดยังว่าอะไรด้วยอยู่อย่างน้อยก็ยังเป็นยังตอนนี้ยังโอเคอยู่ครับ 어떤 사람들은 자기가 지금 잘못 살고 있는데 อย่างบางคนครับตอนนี้ใช้ชีวิตที่มันไม่ถูกต้อง 아무도 뭐라고 안 하니까 แต่ไม่มีใครว่าอะไร 자기가 잘못된지도 모르고 그냥 고집 부르고 사는 거죠. ก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดแล้วก็แค่ดื้ออยู่ครับ 나발이 미련하다는 것은 뭐였어요? การที่นาบานเนี่ยโง่เขลาคืออะไรครับ 다윗이 무슨 말을 해도 ไม่ว่าใครจะพูดอะไร 들으려고 하지 않는 거죠. ไม่อยากจะฟังครับ 내가 뭐 잘못했습니까? ฉันทำอะไรผิด 그런 얘기 듣기 싫어요. ฉันไม่อยากจะฟัง 한 번만 더 나한테 뭐라고 하면 막 나 도망갈랍니다. ถ้าเกิดว่าอะไรฉันอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยฉันจะหนีไป 자, 사람들이 자기가 지금 잘못하고 있지만 อย่างผู้คนครับตัวเองกำลังทำอะไรผิดอยู่ 자기가 전혀 잘못한 것을 못 깨닫는 사람들이 많아요. แล้วก็มีแต่ยังมีคนมากมายครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำผิด 자기 옳은 것에 취하고 เมาอยู่กับสิ่งที่ตัวเองถูกต้อง 자기 똑똑한 것에 취해 살기 때문에 เมาอยู่กับความฉลาดของตัวเอง 다른 사람의 말을 아예 들으려고 하지도 않는 사람. แล้วก็ไม่อยากที่จะฟังคำพูดของคน 그 อื่น 사람들은 세상적으로 보면 지혜로운데 มองทางโลกนะครับดูเป็นคนที่มีสติปัญญา 하나님이 봤을 때 미련하다는 거예요. แต่ตอนที่พระเจ้ามองมาเนี่ยเป็นคนที่โง่เขลาครับ 그래서 이 나발이라는 사람이 그냥 멍청한 사람이 아니에요. อย่างคนที่ชื่อว่านาบานเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นคนโง่นะครับ 이 사람이 부지런하고 똑똑한데 จริงๆแล้วฉลาดแล้วก็ขยัน 자기가 미련한 것도 있는데 แล้วก็มีสิ่งที่เขาโง่เขลา 미련한지도 모르는 거죠. แต่ไม่รู้ว่าตัวเองโง่เขลาครับ 그런 사람이 진짜 미련한데 คนแบบนี้แหละครับที่โง่เข 자기는 ลา 미련하다는 생각을 한 번도 안 하는 거죠. แต่ไม่เคยคิดสักครั้งเลยว่าตัวเองโง่เขลา 진짜 위험한 거죠. เป็นสิ่งที่อันตรายมากครับ 근데 위험하다는 마음이 전혀 없으니까 และไม่มีใจที่รู้สึกว่ามันอันตราย 고칠 수가 없는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะรักษาได้ 근데 아비가일은 แต่สำหรับอาบิกายิล 내가 남편과 같은 마음, 똑같은 마음으로 세상을 살았는데 ฉันเนี่ยใช้ชีวิตมีจิตใจเดียวกันกับสามีใช้ชีวิตที่เหมือนกันมาเลย 나발하고 똑같으니까 부부로 살았어. เพราะว่าเหมือนกับนาบานไงเลยเป็นคู่สามีภรรยา 근데 กัน 여기서 내가 나발하고 같은 마음으로 가지고 고집 부린다면 แต่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยยังมีใจเดียวกับนาบานแล้วก็ยังดื้อดึงอยู่ 여기서 죽겠구나. ฉันจะตายอยู่ตรงนี้ 두려운 마음이 있으니까 พอมีใจที่รู้สึกกลัวครับ 빨리 가서 양 5마리를 잡아서 요리를 했다는 겁니다. ก็เลยรีบไปจับแกะทั้งหมด5ตัวมาแล้วก็ทำอาหารครับ 그리고 그걸 준비해가지고 막 이제 다윗이 오는 길로 먼저 가서 영접을 하는 거죠. ก็เลยรีบไปในทางที่ดาวิดกำลังมาแล้วก็รีบไปแล้วก็ไปเลี้ยงต้อนรับตรงนั้นครับ 자, 그래서 자 23절에서 ในข้อที่ 아비가일이 다윗을 보고 급히
낙 위에서 내려와 그랬어요. เมื่อนางอาบิกาอิลเห็นดาวิดนางก็รีบลงจากหลังลาครับ 그 낙 위에서 내려왔다. เลยลงจากหลังลา 빨리 내려왔다. รีบลงจากหลัง 그 ลา 뭘 얘기하겠어요? พูดถึงอะไรครับ 옛날 아비가일도 나귀처럼 욕심대로 욕망대로 그렇게 교만하게 살았는데 จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้อาบีกาอิลก็ใช้ชีวิตเหมือนกับลาครับใช้ชีวิตด้วยความโลภตัณหาของเขา 그 높은 위치에 살고 있었는데 ใช้ชีวิตอยู่ในตำแหน่งที่สูง 거기서 급히 내려왔어요. แต่เขาก็รีบลงมา 그 자리에 그냥 앉아 있으면 ถ้านั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นอยู่ 다윗의 신하들의 칼로 그냥 목베임을 당할 수도 있으니까 เพราะว่าถ้าเกิดยังนั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นอาจจะถูกตัดคอโดยคนหนุ่มของดาวิด 빨리 내려와가지고 เลยรีบลงมาครับ 어떻게 했어요? แล้วทำยังไงต่อครับ 그 얼굴을 땅에 내버렸어요. ซบหน้าลงและกราบลงถึงดิน 그 뭐예요? คืออะไรครับ 나는 흙에 불과합니다. ฉันเป็นเพียงแค่ดิน 난 흙과 같습니다. ฉันเหมือนกับดิน 난 티끌과 같습니다. ฉันเป็นแค่ผงธุลี 당신이 나를 불쌍히 여겨주지 않는다면 ถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ความเมตตากับฉัน 오늘 죽습니다. ฉันก็ได้แต่จะต้องตาย 오늘 내가 흙으로 돌아가야 됩니다. ฉันก็จะได้กลายเป็นดินในวันนี้ 자기가 흙이 될 수밖에 없는 자기의 모습을 정확히 보니까 땅에 얼굴을 대고 เพราะว่าเห็นภาพของตัวเองที่เป็นเหมือนกับดินครับเลยเอาหน้าซบลงไปถึงดิน 내 남편은 미련한 자 맞습니다. สามีของฉันเป็นคนที่โง่เขลา 그러면서 여기서 뭐라고 말했냐면 แล้วในนี้ได้บอกว่ายังไงครับ 25절을 자세히 보겠습니다. ดูในข้อที่ 25 นะครับ ขอเจ้านายของดิฉันอย่าได้เอาความกับนาบานชายสามหาวคนนี้เลย คือนาบานเพราะเขาเป็นอย่างที่ชื่อของเขาบอก นาบานเป็นชื่อของเขาและความโง่เขลาก็อยู่กับเขา แต่ดิฉันผู้รับใช้ของท่าน หาได้เห็นพวกคนหนุ่มของเจ้านายซึ่งท่านได้ใช้ไปนั้นไม่ 자 여기서 무슨 말이냐면 ในนี้หมายความว่าอย่างไรครับ 여종은 풀압차의 여기서 자기가 내 주인이 보낸 소녀들을 보지 못했다. 나발 자기는 소녀들이 보낸 다윗이 보낸 소년을 내가 보지 못했다. 그런 말이 있어요. ได้บอกว่าดิฉันคือไม่ได้เห็นคนหนุ่มที่ดาวิดเป็นคนส่งมาให้ 그걸 못 봤으니까 교만하게 미련하게 살았다 이 말입니다. เพราะว่าไม่เห็นก็เลยได้ใช้ชีวิตอย่างเย่อหยิ่งและโง่เขลา 그 사람들을 보고 또 얘기해 보니까 내가 진짜 미련한 사람 맞습니다. พอได้เห็นคนเหล่านั้นและลองได้พูดคุยเนี่ยได้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่มันโง่เขลาจริง 그 자신의 모습을 정확히 보고 ๆ เห็นตัวเองอย่างชัดเจนครับ 다윗 앞에 무릎을 꿇고 있는 이 장면 ฉากที่เขาได้คุกเข่าลงต่อหน้าดาวิดนี้ 이게 아름다운 마음이에요. อันนี้คือจิตใจที่งดงามครับ 자, 3절을 다시 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อ 3 อีกครั้งนะครับ 25장 3절 ในบทที่ 25 ข้อที่ 그 사람의 이름은 나발이요 그 아내 이름은 아비가일인데 그 여자는 총명하고 용모가 아름답다 그랬어요. 3 ได้บอกว่าชายคนนั้นชื่อนาบาลและภรรยาของท่านชื่ออาบีกาอิลสตรีคนนั้นมีความรอบคอบและหน้าตาสวยงามด้วย 나따수어이라는 것은 การที่บอกว่าหน้าตาสวย 이 ครับ 얼굴이 아름답다는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าหน้าของเราสวยนะครับ 여러분들은 이제 성경을 볼 때 그냥 우리 생각으로 보고 있는데 อย่างพวกเราเนี่ยเวลาอ่านพระคัมภีร์บางทีเราก็จะอ่านด้วยความคิดของเรา 왜 아비가일이 아름답다고 여기 성경에 표현해 놨냐면 ทำไมในพระคัมภีร์ถึงได้อธิบายว่าอาบีกาอิลถึงมีความสวยงามครับ 지금 우리가 25장 그 24절 23절부터 25절의 그 아비갈의 이 마음 จิตใจของอาบีกาอิลตั้งแต่ข้อที่ 23 ถึงข้อที่ 25 นี้ 이게 아름다운 마음이라는 거죠. นี่คือจิตใจที่งดงามครับ 반대로 ในทางกลับกัน 나발은 고집스럽고 미련한 자라는 것은 การที่นาบานเนี่ยเป็นคนที่ดื้อด้านและโง่เขลา
자기가 잘못된 게 별로 없는 거예요. เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่ผิดครับ 자기가 보는 대로 자기를 생각하고 자기가 보는 대로 다윗을 보고 자기 눈으로 세상을 모든 걸 판단하고 있지. เพราะว่าตัวเองก็ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเห็นใช้ตัดสินดาวิดตามที่ตัวเองเห็นก็คือใช้แต่สายตาของตัวเองครับ 지금 자기가 잘못된 걸 아무것도 몰라요. ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตัวเองผิดอะไร 근데 아비가일은 다윗의 아니 나발의 목자들이 얘기하는 소리를 들었잖아요. แล้วเขาแต่อาบิกาอิลเนี่ยได้ยินพวกคนเลี้ยงแกะที่ได้เล่าให้ฟังแล้ว 우리가 양을 키울 때 ตอนที่พวกเราเลี้ยงแกะ 다윗의 신하들이 우리 밤낮 담이 되어서 우리가 이렇게 부자가 됐습니다. พวกคนหนุ่มของดาวิดเนี่ยได้เป็นกำแพงให้กับเราทั้งกลางวันและกลางคืนพวกเราก็เลยสามารถมีแกะแบบนี้ได้ 그리고 지금 그 말을 나발 주인이 안 믿고 แล้วเจ้านายของเรานาบานเนี่ยไม่เชื่อคำนี้ 술 취해서 신하들하고 잔치하고 있는데 ก็กำลังเมาเหล้าอยู่แล้วจัดงานเฉลิมฉลองอยู่กับพวกคนรับใช้ 아비가일이 여기서 빨리 마음 안 바꾸고 남편처럼 된다면 ถ้าเกิดว่าอาบิกาอิลไม่เปลี่ยนใจแล้วก็เป็นเหมือนกับสามี 자기도 이제 나발처럼 죽겠다는 두려움이 마음에 있었던 거죠. ในใจของเขามีความกลัวว่าตัวเองก็คงจะต้องตายเหมือนกับนาบาน 그러면서 음식을 준비해서 나귀를 타고 가서 다윗을 만났을 때 แล้วตอนที่ทำอาหารเสร็จแล้วรีบขึ้นหลังลาไปแล้วตอนที่ได้พบกับดาวิด 빨리 나귀에서 내려와서 ได้รีบลงมาจากหลังลา 자기 얼굴을 땅에 댄 이 마음 แล้วก็เอาหน้าซบลงไปถึงดินจิตใจนี้ 이게 아름다운 마음이었다는 거죠. หมายความว่าจิตใจนี้ครับคือจิตใจที่งดงาม 이게 낫다 수어였어요. อันนี้คือความหมายของคำว่าหน้าตาสวยครับ 자기 마음을 버리고 ได้ทิ้งจิตใจของตัวเอง 하나님이 주시는 마음을 받을 수 있는 사람 แล้วรับจิตใจที่พระเจ้ามอบให้ 그 사람이 진짜 아름다운 사람이에요. คนคนนั้นครับคือคนที่งดงาม 제가 여기 나발이 총명하다고 그랬는데 นาบาน 아까 3절에서 ในข้อที่3ครับ 나발은 그 여자는 총명하고 용모가 아름답다 이렇게 기록됐는데 ได้บันทึกเอาไว้ครับว่าภรรยาที่ชื่ออาบิกาอิลเนี่ยเป็นสตรีคนที่มีความรอบคอบและหน้าตาสวยงาม 사띠시라고 말해 태국말을 써놨는데 อย่างภาษาไทยเนี่ยจะเขียนไว้ว่าสตรีครับ 사띠리? 사띠리라고 썼어? 이 한국말에는 총명하다고 찰나시라고 기록됐는데 왜 사띠리라고만 썼어? สตรีรอบคอบที่คนนั้นมีความรอบคอบ 여러 부분에 지식이 있다는 겁니까? อย่างคำว่ารอบคอบเนี่ยหมายความว่ามีสติปัญญาในหลาย ๆ ด้านหรือเปล่าครับ 근데 제가 이 부분을 좀 찾아봤어요. ผมได้ลองหาข้อมูลเพิ่มในส่วนนี้ 한국말에서는 이 부분을 어떻게 표현했는지 ว่าในภาษาเกาหลีได้อธิบายเอาไว้ 총명하다는 것은 총명하다고 성경에 태국말에는 한국말에 써 있는데 อย่างภาษาเกาหลีเนี่ยจะเขียนไว้ว่ามีสติปัญญา 이렇게 민첩하고 빨리빨리 움직인다는 거죠. คือหมายความว่าเป็นคนที่ว่องไวแล้วก็ละเอียดที่จะรีบทำอะไรอย่างนี้ครับ 기억력도 좋다는 거예요. คือหมายความว่ามีความจำที่ดี 야, 다윗이 그런 분이었구나. อ๋อดาวิดเป็นคนแบบนี้ 그런데 이제 그 나발은 다윗이 그렇게 해준 걸 다 잊어버린 거죠. อย่างนาบานเนี่ยลืมไปหมดแล้วครับว่าดาวิดเคยทำอะไรให้ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 자기가 이렇게 부자가 된 것은 การที่ตัวเองเป็นคนร่ำรวยขนาดนี้ 다윗의 신하들이 밤낮으로 담이 되어줘서 부자가 됐는데 เพราะว่าคนหนุ่มของดาวิดเนี่ยเป็นกำแพงให้ทั้งกลางวันและกลางคืน 그걸 ก็เลยเป็นคนรวย 다 잊어버렸다는 거예요. คือเขาลืมสิ่งนี้ไปทั้งหมดครับ 나발은 다 잊어버린 사람이고 นาบานเนี่ยเป็นคนที่ลืมไปทั้งหมด 아비가일은 แต่สำหรับอาบิกาอิล 그걸 다 기억해 보니까 เขาจดจำสิ่งนี้ 우리가 진짜 처음에 결혼했을 때 ตอนที่เราแต่งงานกันแรก
양 한 마리도 없었잖아. ไม่มีแกะสักกระตัวเดียว 근데 지금 우리가 어떻게 부자가 됐지? แล้วตอนนี้เราเป็นคนร่ำรวยขนาดนี้ได้ยังไง 아, 그래. 다윗의 신하들이 그때 우리를 많이 도와줬지. เป็นเพราะว่าคนหนุ่มของดาวิดได้ช่วยพวกเรา 그래서 지금 부자가 된 거야. ทำให้เราเป็นคนร่ำรวยได้ 아비가일은 옛날 일을 생각해 보니까 อาบิกาอีเนี่ยได้คิดถึงเรื่องเมื่อก่อน 내가 스스로 어떻게 부자가 될 수 있나? 우리 부부가 나발 아비가일의 부부가 어떻게 스스로 부자가 될 수 있었나? อย่างฉันเนี่ยอาบิกาอิลแล้วก็นาบานคู่สามีภรรยาของเราเนี่ยจะเป็นคนร่ำรวยได้ยังไง 다윗이 도와줘서 이렇게 우리가 부자가 됐지. เพราะว่าดาวิดช่วยเหลือเราเลยกลายเป็นคน 그걸 ร่ำรวย 다시 생각할 수 있었다는 거죠. คือเขาสามารถคิดเรื่องนี้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ 지금 가지고 있는 어떤 고정관념, 어떤 그걸 빨리 버리고 ทิ้งความคิดยึดติดทุกอย่างของเขาไปทั้งหมด 하나님이 새롭게 주는 마음을 빨리 받아들인다는 거죠. แล้วก็รับจิตใจที่พระเจ้ามอบให้ใหม่ครับ 그게 이제 총명한 사람이에요. อันนี้คือคนมีสติปัญญา 근데 고집스러운 사람들은 แต่สำหรับคนที่ดื้อด้านครับ 내가 부자 된 게 내가 부지런해서 됐지 뭐. ฉันเป็นคนรวยได้ก็เพราะว่าฉันขยัน 뭐 누가 날 도와준 게 뭐가 있어? ใครมันมาช่วยอะไรตอนไหน 내가 다른 사람보다도 막 돈 아껴가면서 쓰고 그래서 부자가 된 거 아니야? ฉันเนี่ยประหยัดเงินใช้เงินอย่างประหยัดมาฉันเลยเป็นคนร่ำรวย 모든 것이 자기 스스로 됐다고 생각하는 사람. คือคิดว่าตัวเองครับเพราะทุกอย่างก็เลยทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้กลายเป็นคนร่ำรวย 부자가 됐어요. 됐는데 미련한 거죠. ถึงแม้ว่าจะเป็นคนร่ำรวยครับแต่สุดท้ายก็โง่เขลา 근데 아비가일은 แต่สำหรับอาบิกายิล 그래. 우리가 다윗의 도움이 없었다면 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความช่วยเหลือจากดาวิด 우리가 어떻게 부자가 됐나? เราจะเป็นคนร่ำรวยได้ยังไง 그러면서 내가 지금 자만하고 교만한 마음, 이 마음 안 버린다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่จิตใจที่มันเย่อหยิ่งจองหองนี้ 내가 오늘 죽겠구나. ฉันจะต้องตายวันนี้แน่ 이게 아비가일은 그 마음이 빨리 들어가지고 마음을 빨리 꺾을 수가 있었는데 ๆจิตใจนี้พอมันรีบเข้ามาในใจเขาเลยหักข้ามจิตใจได้ครับ 나발은 แต่สำหรับนาบาน 내가 부자가 된 것은 การที่ฉันเป็นคนร่ำรว 내가 ย 부지런해서 부자가 됐지 뭐. ฉันขยันฉันเลยรวย 그러면서 자기를 믿는 마음이 커지니까 และใจที่เชื่อในตัวเองของเขาก็ใหญ่โตขึ้น 하나님에 대한 감사한 마음도 하나도 없는 거예요. เลยไม่มีจิตใจที่ขอบคุณกับพระเจ้าแม้แต่นิดเดียวครับ 자, 여러분들 이런 생각을 종종 할 때가 있을 거예요. ก็อย่างทุกท่านเองก็มีหลาย ๆ ครั้งที่คิดแบบนี้ 엄마 아빠가 내가 나한테 해준 게 뭐가 있어? พ่อแม่มาทำอะไรให้ฉันทำอะไรดีๆให้ฉัน 아, เหรอ 나는 이런 가난한 집에 살기 싫어. ฉันไม่อยากใช้ชีวิตในบ้านที่ยากจนแบบ 나 นี้ 집 나가버릴 거야. ฉันจะออกจากบ้าน 이렇게 쉽게 얘기할 때가 있는데. มีตอนที่เราพูดง่าย ๆ ออกมาแบบนี้ครับ 그래, 지금은 아무것도 안 해준다고 해봐요. ต่อให้บอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้ 뭐 ทำอะไร 다른 ให้เรา 친구들은 뭐 아이패드도 사주고 나이키 신발도 사주고 뭐 부모님들이 부자가지고 그렇게 잘 사준다 해봐요. อย่างต่อให้จะบอกว่าพ่อแม่คนอื่นก็คือร่ำรวยซื้อ iPad ให้ซื้อรองเท้าไนกี้ให้ 근데 나는 엄마가 해주는 거 아무것도 없잖아. แล้วฉันล่ะมีอะไรที่คุณแม่ทำให้ 아, 난 그래서 부모님과 살기 싫어. ฉันเลยไม่อยากจะอาศัยอยู่กับพ่อแม่แล้ว 아, 그래 집에 나갈 거야. ฉันจะออกจากบ้าน 근데 사실 엄마가 젖을 안 줬다면 แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าคุณแม่ไม่ให้น้ำนม 이렇게 잘할 수 있어요? จะโตขึ้นมาได้แบบนี้เหรอครับ 똥 쌀 때 기저귀 안 갈아줬으면 ถ้าเกิดว่าตอนที่ถ่ายอุจจาระแล้วไม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ 우리가 이렇게 잘할 수 있어요. พวกเราจะโตมาได้แบบนี้เหรอครับ 근데 그렇게 해준 것은 다 잊어버리고 แต่ว่าลืมสิ่งที่คุณแม่ทำ 지금 ให้แบบ 안 นี้ 해주는 것만 มองแค่ว่าตอน 생각해가지고 นี้ไม่ได้ทำอะไรให้ 엄마 미흡다는 거죠. แล้วก็เกลียดชังแม่ 그게 미련한 거예요. อันนี้คือสิ่งที่โง่เขลา 옛날 것은 기억 안 해. ไม่ได้จำสิ่งเมื่อก่อน 잘해준 건 하나도 기억 안 해. ไม่ได้จำสิ่งที่ทำอะไรดีๆ 못 ให้ 해준 것만 기억해. จำแค่สิ่งที่ทำอะไรไม่ดีให้ 그게 ครับ 미련한 거예요. อันนี้คือสิ่งที่โง่เขลาครับ 나발이라는 사람은 คนที่ชื่อว่านาบานครับ 다윗이 잘해준 건 하나도 기억이 없어. ไม่จดจำว่าดาวิดทำอะไรดีๆ ให้ตัวเอง 그놈 다윗 그놈이 와가지고 뭐 똥 내놓으라고? บอกว่าอะไรนะไอ้นั่นน่ะเหรอเดินมาบอกเราว่าให้เอาขนมปังให้เหรอ 뭐 양 잡으라고? บอกให้จับแกะให้ 지가 누군데? มันเป็นใคร 왜 내가 그 거지 같은 놈한테 양을 잡아줘? ทำไมฉันต้องจับแกะให้กับคนที่เหมือนขอทานพวกนั้น 다윗을 위해서 자기 양 한 마리 잡아주는 게 싫은 거예요. คือไม่อยากจะจับแกะแม้กระทั่ง1 ตัวให้กับดาวิดครับ 그게 나발의 마음이에요. อันนี้คือนาบาน 근데 아비가일은 แต่สำหรับอาบิกายิล 다윗 그분이 오신다면
양 5마리는 적어도 잡아야지. ถึงถ้าเกิดว่าดาวิดเป็นคนขอเนี่ยแกะสัก5 ตัวเราก็จับให้อยู่แล้ว 아, 그게 아깝지 않지. ไม่เสียดายแม้แต่นิดเดียว 그거 잡는 게 뭐가 아깝나. จะเสียดายอะไรจับแกะแค่นี้ 사실 제가 어제는 그런 생각도 해봤어요. เมื่อวานผมได้ลองคิดแบบนี้ครับ 우리 염소 다 잡아가지고 여기 새로운 사람들 저기 맛있게 음식을 좀 해줬으면 얼마나 좋겠나. ผมได้คิดว่าถ้าเราจับแพะทั้งหมดของเราแล้วก็ทำอาหารให้กับคนใหม่ทั้งหมดที่มาในเมื่อวานจะดีแค่ไหนนะ 염소를 못 잡더라도 ต่อให้ไม่ใช่แพะ 좀 삼겹살이라도 더 많이 해가지고 드려야 되는데 หรือว่าเราจะต้องทำแบบหมูย่างอะไรเพิ่มให้เขามากกว่าเดิม 좀 우리가 대접을 제대로 안 했나. เราน่าจะปฏิบัติเขาได้ไม่ดีพอหรือเปล่า 좀 그런 생각도 해봤어요. ผมได้ลองคิดดูครับ 사실 생각을 해보니까 พอผมลองคิดดู 우리가 나프라우 교회 있을 때 ตอนที่เราอยู่ที่โบสถ์ลาดพร้าวครับ 땅을 썩응안을 샀잖아요. เราได้ซื้อที่ดินไป2 งาน 크릉라이예요. ก็คือครึ่งไร่ครับ 250평밖에 안 되는데 ก็คือได้แค่สอง 썩응안인데 ก็คือแค่2 งานครับ 거기다가 저기 쌈러이 30달랑 메타의 그 이제 건물을 졌잖아요. ก็คือตึกของเราเนี่ยก็แค่330 ตารางเมตร 근데 내가 그때 어떤 생각을 했냐면 แล้วตอนนั้นผมได้คิดแบบ 건물 นี้ 짓고 그 공터 주차장이 있는데 อย่างตอนที่เราสร้างตึกขึ้นมาแล้วมันก็จะมีเป็นลานจอดรถ 그래도 한 능응한 넘게 이제 능응한 뭐한 건물은 능나이 쌈 정도 진 거고 이제 주차장은 썩나이 쌈 정도 있는 거죠. ก็คือเราจะมีตึกเนี่ยแล้วก็จะเป็น 1.3 ไร่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นลานจอดรถ 아니 เนี่ย 0.3나이가 아니고 3분의 1. ก็คือเราเนี่ยได้สร้างตึกเนี่ยเป็น1/3ของพื้นที่ แล้วก็เป็นลานจอดรถเนี่ยเป็น2/3ของพื้นที่ที่เหลือครับ 그만큼이 이제 주차장이 있는데 ก็คือมีลานจอดรถขนาดนั้น 거기 ครับ 뭐 내가 이런 생각을 했어. ผมได้คิดแบบนี้ 야, 우리 교회 오는 사람들 중에서 자가용 타고 오는 사람이 있겠나? ผมคิดแบบนี้ค่ะว่าคนที่จะมาโบสถ์เราเนี่ยจะมีสักกี่คนกันที่ขับรถมา 그래서 반절은 주차장을 하고 ผมก็เลยครึ่งหนึ่งเนี่ยทำเป็นลานจอดรถ 반절은 채소밭에 하자. แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เลยเอาไปปลูกผักครับ 그래가지고 반절에다가 망고나무를 그 경계선에다가 망고나무를 한 4개 나무를 심어놨는 거라. แล้วก็ในเส้นแบ่งนั้นเองครับ ผมก็ไปปลูกมะม่วงครับ ตรงนั้นเป็นต้นมะม่วง 그 ประ 말은 มาณ 무슨 5 ต้น 말이냐면 หมายความว่า 우리 사람들은 구원받아도 가난한 사람들이 오니까 อย่างคนได้รับการชำระบาปเนี่ยก็น่าจะเป็นคนจนที่มา 자가용 타고 누가 교회 올 사람이 있겠나? ใครขับรถจะขับรถมาโบสถ์เหรอ 이렇게 생각했어요. ผมคิดแบบนี้ครับ 근데 어제 내가 깜짝 놀랐는 게 แต่เมื่อวานผมตกใจมากครับ 어저께 차를 타고 온 차 수가 127대였대요. อย่างเมื่อวานรถที่ขับเข้ามาจอดที่นี่นะครับ ก็ทั้งหมด127 คันครับ 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมาก 만약에 나프라우에 교회 있었다면 ถ้าเกิดว่าอยู่โบสถ์ลาดพร้าวนะครับ 주차장이 없어가지고 사람들 못 할 뻔했는데 ก็คือคงไม่มีที่จอดรถคนก็คงมาไม่ได้ 나프라우 교회는 10대도 못 돼요. ที่โบสถ์ลาดพร้าวเนี่ย10 คันยังจอดไม่ได้เลยครับ 야, 근데 우리가 지금 어떻게 된 거야? ตอนนี้เรากลายเป็นแบบนี้ 아, 127대를 됐다고? เราจอดรถไปทั้งหมด127 คันเหรอ 이렇게 부자가 된 거 뭐예요? ก็คือการที่เราเป็นคนร่ำรวย 제가 부지런했어요? เพราะว่าผมขยันเหรอครับ 제가 전도를 많이 했어요? หรือว่าผมออกไปเผยแพร่เหรอครับ 만약에 내가 그렇게 생각해가지고 ถ้าผมคิดแบบนั้นนะครับ 나는 사역을 잘해. เพราะว่าฉันเนี่ยก็ดูแลที่โบสถ์ดี 나는 다른 사람보다 부지런해. ฉันขยันกว่าคนอื่น 그렇게 생각하면 ถ้าคิดแบบนั้น 이 나발인 거죠. ก็คือนาบานครับ 내 생각에 취해가지고 ก็คือเมาอยู่กับความคิดของผม 이 마음 안 버리면 ถ้าไม่ทิ้งจิตใจนี้ 내일 죽는데 พรุ่งนี้ก็คือตาย 죽는지도 몰라요. ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาว่าจะตาย 그게 나발이에요. อันนั้นคือนาบานครับ 사실 어제 이렇게 우리가 크리스마스 이브 행사를 했는데 เมื่อวานเราจัดงานคริสต์มาสอีฟ 사실 저는
어떻게 준비하는지 한 번도 리허설 할 때도 올라오지도 않았어요. ผมเนี่ยยังไม่เคยมาดูรีเฮอร์ซัลเลยสักครั้งเลยครับ 하도 그때 그 샘물 그 강산 일들이 있어가지고 2년 전에 ก็อย่างตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องของคังซานแล้วก็เซมมุลเมื่อหลายปีที่แล้ว 사실 저는 뭐 올라와 보지도 않는데 จริงๆแล้วผมไม่ได้ขึ้นมาดูด้วยซ้ำครับ 내가 뭐 강산이를 뺐다고 막 이렇게 해가지고 แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนเอาคังซานออก 사실 뭐 요새는 몇 년 전부터는 저는 이 크리스마스 할 때 올라오지도 않습니다. อย่างจริงๆแล้วตั้งแต่หลายปีก่อนหน้านี้ตอนเราทำงานรีเฮอร์ซัลคริสต์มาสหรืออะไรผมไม่ได้ขึ้นมาด้วยซ้ำครับ 이번에도 한 번도 안 봤어요. ครั้งนี้เองผมก็ไม่ได้ดูเลยสักครั้ง 이 행사 전에 ก่อนหน้าจะจัดงาน 뭘 นะครับ 준비하는지도 몰라요. ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเตรียมอะไรบ้าง 근데 어제 이렇게 처음 본 건데 อย่างเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ผมได้ดู 특히 우리 주찬이 댄스 잘하더라고. แล้วก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกว่าจูชันเนี่ยเต้นเก่ง 가가 그렇게 할 줄 몰랐는데 ผมไม่เคยรู้เลยว่าจะเต้นได้ขนาดนี้ 또 이렇게 하면 이제 또 뭐 목사님은 손자만 사랑해 이렇게 말하겠죠. แล้วผู้คนอาจจะคิดว่าอ๋ออาจารย์รักแค่หลานของตัวเอง 그 얘기 하려고 하는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าผมตั้งใจจะพูดแค่เรื่องนี้ 어제 ครับ 깜짝 놀란 게 또 하나 뭐가 있었는지 มี 하면 สิ่งที่ผมตกใจอีกอย่างหนึ่งครับ 비인이 제일 앞에 독창으로 나와 있는데 민자매가 ซิสเตอร์มิ้นท์เนี่ยก็ออกมาข้างหน้าแล้วก็ถือไมค์ครับ 내가 똑바로 볼 수가 없는 거예요. ผมไม่สามารถจะมองได้เลยครับ 내가 막 숨이 차요. ผมรู้สึกแบบมันหายใจไม่ออกเลยครับตอนนั้น 저게 저 옥타브가 저 올라가겠나? มันจะขึ้นเสียงจะถึงไหม 와, 내가 막 숨이 막혀요. ผมรู้สึกแบบหายใจไม่ออกเลยครับ จังหวะนั้น 내가 몇 번 막 숨이 막혔어요. ผมรู้สึกว่าตอนนั้นแบบหายใจไม่ค่อยออกเลยครับ 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมาก 야, 제2의 프로이가 나왔구나. ก็อ๋อมีพลอยคนที่สองมาแล้ว 야, 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณมากครับ 민이 저게 하겠나? 저거 넘어가겠나? ผมคิดอย่างเดียวเลยมันจะถึงโน้ตไหมมันจะข้ามไปได้ไหม 아마 내가 이런 생각을 했어요. ผมคิดแบบนี้ครับ 만약에 내가 리허설을 할 때 와서 봤다면 ถ้าผมมาดูตอนรีเฮอร์ซัล 민 안 돼. ผมคงบอกมิ้นไม่เอา มิ้น내려와. เอามิ้นลงไป 내가 분명히 그렇게 말했을 것 같아. ผมน่าจะบอกแบบนั้นแน่นอนครับ 안 보기를 잘했어요. ผมไม่ดูนาดีแล้วครับ 봤으면 분명히 민이 못 올라왔어요. ถ้าเกิดผมเห็นมาก่อนหน้านี้มิ้นคงไม่ได้ขึ้นเวทีเมื่อวาน 내가 안 보는 게 진짜 좋은 거예요. การที่ผมไม่ได้ขึ้นการที่ผมไม่ได้ดูเนี่ย 그래서 เป็นเรื่องที่ดี 내 눈을 이제 감기고 ผมเนี่ยหลับตาของผม 하나님의 눈을 띄워줬다. แล้วตาของพระเจ้าก็เปิดขึ้น 사실 링컨들도 너무 잘하더라고. แล้วเด็กๆลิงคอล์นก็ทำได้ดีมากครับ 또 장년들이 너무 잘해가지고 แล้วก็พวกบาร์เดอร์ซีเนียก็ทำได้ดี 내가 오늘 앙콜송으로 촌부리 데리고 가려고 그래. แล้วผมก็ว่าจะพาไปเป็นแบบเพลงอังกอร์ของชลบุรี 사실 이제 제가 얘기하는 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมจะพูดนะครับ 뭐 이렇게 교회가 아름답게 되는 것은 การที่โบสถ์แห่งนี้งดงาม 모든 게 하나님의 은혜예요. ก็คือพระคุณของพระเจ้าทั้งหมด 하나님이 하신 일이지. เป็นพระเจ้าที่ทำ 뭐 내가 뭐 부지런하고 내가 뭐 잘해서 한 거 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรเลยที่ผมขยันแล้วผม 나는 ก็ 뭘 ท 어떻게 하는지도 몰라요. ำผมไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าต้องทำยังไง 사실 저는 제가 이제 마음을 쓰는 건 단 한 가지예요. สิ่งเดียวที่ผมใส่ใจครับ 말씀 어떻게 전할 거냐. ก็คือจะสอนพระคำยังไง 그것을 제일 많이 생각하지. เป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดมาก 다른 ที่ 거 สุด 별로 많이 생각 안 하는 편이에요. ผมไม่ค่อยคิดเรื่องอื่นมากนะครับ 내가 새로운 사람들에게 왜 어떤 말씀을 전할까. จะสอนพระคำใหม่ให้กับคนใหม่ๆนี้ดียังไง 사실 ดี 어제도 오후에 바빴어요. อย่างตอนบ่ายผมยุ่งมากเลยครับเมื่อวาน 여기 이제 닌자매 어머니가 돌아가셔가지고 장례식에 갔다 와가지고 ก็คือไปงานศพของซิสเตอร์นินที่เขาเสียคุณแม่ของเขาเสียชีวิต 그리고 갔다 와가지고 이 포언투어스 영화를 다 보고 แล้วก็พอกลับมาก็มาดูหนังเรื่ 그걸 อง For 다시 Unto 보면서 Us 또 생각하는 거죠. แล้วก็ดูหนังแล้วก็คิดครับ 그러면서 말씀을 어떻게 전할까. แล้วจะสอนพระคำยังไง 내가 ดี 이제 상상하면서 또 이제 말씀을 어떤 부분을 강조할까 하고 이제 생각하면서 또 말도 해보고
연습을 합니다. แล้วก็ได้ลองคิดว่าจะเน้นตรงส่วนไหนดี แล้วก็ลองพูดแล้วก็ฝึกครับ 자, 하여튼 어제 일들도 가만히 생각해 보니까 เมื่อลองคิดถึงเรื่องเมื่อวาน 너무 감사한 거라요. ผมรู้สึกขอบคุณมากครับ 또 여기 위자매 동생 น้องของ 핌 자매가 야, 그 사회를 그 짭찰나 갈 때 보는데 야, 또 숨은 인재가 나타났더라고. แล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างน้องของซิสเตอร์วีซิสเตอร์พิมนะครับก็ตอนที่เขาเป็นพิธีกรตอนจับฉลากผมก็รู้สึกว่ามีเป็นพิธีกรที่ยอดเยี่ยมได้เกิดขึ้นอีกคนหนึ่งแล้ว 딱 피티건 그 짭찰나 갈 때 딱 맞는 피티건이더라고. เป็นพิธีกรที่เหมาะกับการจับฉลากมากๆครับ 근데 M도 막 쑥스러울 줄 알았는데 ผมคิดว่าเอ็มจะอาย 와, M도 얼마나 저 댄스도 잘하고 ก็เขาก็เต้นเก่งมากเลยครับ 빨리 장가 보내줘야 될 것 같아. สงสัยต้องให้รีบแต่งงานแล้วครับ 하여튼 제가 어제 이렇게 행사를 하는 걸 보면서 เมื่อวานผมได้เห็นการจัดงานครับ 너무 감격스럽고 감사했습니다. ผมรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่ามันประทับใจมาก 이런 하나하나 되는 일들이 하나님이 우리 형제자매들을 마음을 이끌어줘 가지고 ๆ เพราะว่าทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยจูงนำจิตใจของบาร์เดอร์ซิสเตอร์ของเรา 사실 자원하는 마음이 없다면 이거 할 수도 없고 ถ้าเราไม่ได้มีจิตใจที่อยากจะทำในสิ่งนี้อาสาที่จะทำเราก็ทำไม่ได้ครับ 하기 싫은 생각이 있으면 저들 못하는 일인데 ถ้าเกิดว่ามีใจที่ไม่อยากจะทำก็คงทำไม่ได้ครับ 다 기쁨으로 이렇게 마음으로 해줘 가지고 แต่ว่าทุกคนก็ทำด้วยจิตใจที่ยินดี 어제는 뭐 실수하는 게 없더라고요. ผมไม่ค่อยเห็นเลยครับว่าเมื่อวานอะไรที่มัน 모든 ผิดพลาด 부분에 다 아름답게 이제 되더라고. ทุกอย่างก็จบลงอย่างงดงามครับ 그게 뭐예요? มันคืออะไรครับ 내가 안 봐서 그래요. เป็นเพราะว่าผมไม่ได้มาดูตั้งแต่แรกครั 내가 บ 리허설 다 봤으면 ถ้าผมมาดูตอนรีโฮโซ 이것저것 막 또 뭐라고 하고 ผมก็ 그러면 คงว่าในส่วนนู้นส่วนนี้เยอะแยะ 많은 이제 또 문제도 있을 텐데 แล้วก็คงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะ 그 하나님이 내가 손대지 말고 ก็คือพระเจ้าบอกกับผมว่าอย่าเอามือไปแตะต้อง 하나님이 교회를 이끌어간다는 것을 저 정확히 보여주는 거죠. ก็คือได้ให้ผมเห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นคนจุงนำ 자 โบสถ์ 오늘 แห่งนี้ครับ 제가 뭘 얘기하고 싶냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ครับ 나발은 자기 눈으로 다윗을 본 거예요. นาบานได้มองดาวิดด้วยสายตาของตัวเอ 지금 ง 현재 다윗은 막 방랑자예요. อย่างตอนนี้ดาวิดเป็นเหมือนคนพเนจรครับ 거지처럼 살고 있어요. คือใช้ชีวิตเหมือนยาจก 먹을 게 없으니까 나발한테 우리 신하들 먹을 거 좀 줘라. 어떻게 보면 거지처럼 보이는 거죠. พูดง่ายๆว่าเหมือนคนขอทานที่เราไม่มีอะไรกินก็เลยไปขออาหารให้กับพวกคนหนุ่มของตัวเอง 그러니까 다윗, 아이 저놈 거지 같은 놈한테 내가 양을 잡아가지고 줘? อย่างคนขอทานอย่างนั้นน่ะเหรอทำไมฉันจะต้องจับแกะให้กับเขาด้วย 그런 놈한테 줄 바에는 차라리 걔한테 줄 거야. จะไปให้คนแบบนั้นให้หมายังดีกว่า 미련하다는 게 뭐예요? อะไรคือความโง่เขลาครับ 자기 생각으로 다윗을 봤지. ใช้ความคิดของตัวเองในการมองดาวิด 그게 얼마나 어리석고 악한지를 나발은 못 깨달은 거죠. นาบานไม่รู้เลยครับว่ามันสกปรกแล้วก็ชั่วร้ายแค่ไหน 근데 아비가일은 แต่สำหรับอาบิกาอิล 내가 남편처럼 다윗을 인간의 눈으로 봤다면 ถ้าเกิดว่าฉันมองดาวิดด้วยสายตาของมนุษย์เหมือนกับสามีของฉันนาบาน 나는 오늘 죽을 수밖에 없구나. วันนี้ฉันคงได้แต่จะต้องตาย 그러면서 아비가일은 어떤 마음을 하나님이 주셨냐면 แล้วพระเจ้าให้จิตใจแบบไหนครับกับอาบิกาอิล 인간의 눈으로 봤을 때는 다윗이 지금 방랑자, 도둑놈 아니면 거지처럼 보인다 해도 ต่อให้มองด้วยสายตาของมนุษย์เนี่ยตอนนี้ดาวิดดูเหมือนเป็นคนพเนจรเป็นขอทานเป็นเหมือนคนขโมย 다윗 안에는 하나님의 약속이 있어. แต่ว่าภายในดาวิดนั้นเองมีพระสัญญาของพระเจ้า 머지않아서 하나님이 다윗을 왕으로 세울 거야. อีกไม่นานพระเจ้าจะตั้งดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์ 그 눈이 있었다는 거예요. ก็คือมีตาดวงนี้ครับ 그게 지혜예요. อันนี้คือสติปัญญา 그게 총명한 사람이에요. อันนี้คือคนมีสติปัญญาครับ 아비가일은 자기 눈으로 다윗을 보지 않았어요. อาบิกาอิลไม่ได้มองดาวิดด้วยสายตาของตัวเอง
보는 대로 판단하지 않았어요. ไม่ได้ตัดสินตามในสิ่งที่ตัวเองเห็น 내가 예를 들면 민자매를 내 눈으로 보는 대로 판단하면 내가 미련한 사람이에요. หมายความว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยใช้สายตาของผมตัดสินซิสเตอร์มิ้นท์เนี่ยผมเป็นคนโง่เขลาครับ 저 민자매에게 저렇게 그 깨끗한 목소리가 있구나. สำหรับซิสเตอร์มิ้นท์เองเนี่ยเขาก็มีเสียงที่มันสะอาดใสแบบนี้ 근데 그게 안 나타났을 때는 อย่างตอนที่ไม่เห็นว่ามันมี 그게 있는지도 몰라요. ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามีเสียงแบบนี้ได้ 아비가일이 그랬다는 거죠. อาบีกาอิลก็คือเหมือนกันค 다윗 รับ 속에는 말씀이 있어. ในดาวิดเนี่ยมีพระค 다윗 안에는 하나님의 약속이 있어. ำในดาวิดมีพระสัญญาของพระเจ้า 이걸 볼 만한 눈이 띄어진 거예요. คือมีตาที่สามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้ 그래서 ครับ 자 25절에서 ในข้อที่ 25 ครับ 마지막 부분에 여종은 내 주 보내신 소년들을 보지 못하였나이다. ดิฉันผู้รับใช้ของท่านหาได้เห็นพวกคนหนุ่มของเจ้านายนั้น 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 그 다윗의 종 다윗이 보낸 소년들을 내가 보지 못했습니다. ฉันไม่ได้เห็นคนหนุ่มที่ดาวิดเป็นคนส่งมา 내가 소경이었습니다. ฉันเป็นคนตาบอด 근데 나발의 목자들 얘기를 들어보니까 แต่พอได้ฟังคำพูดของคนเลี้ยงแกะของนาบา 우리가 ล 이렇게 부자가 된 것은 การที่เราเป็นคนร่ำรวยแบบนี้ 다윗 당신이 밤낮으로 담이 되어줘 가지고 우리가 부자가 됐습니다. เพราะว่าดาวิดเนี่ยเป็นกำแพงให้เราทั้งกลางวันและกลางคืนเราเลยเป็น 그러면서 คนร่ำรวย 감사한 마음이 막 생기는 거죠. ก็เลยมีจิตใจที่ขอบคุณครับ 누구한테? กับใครครับ 다윗에게. กับดาวิด 자, 우리가 지금 숨쉬고 사는 거 การที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้ 하나님의 크신 사랑이잖아요. คือความรักที่ใหญ่โตของพระเจ้าครับ 하나님이 우리에게 공기도 안 주고 ถ้าพระเจ้าไม่ให้อากาศกับเรา 물도 안 준다면 ไม่ให้น้ำ 우리가 어떻게 살 수 있습니까? เราจะใช้ชีวิตได้อย่างไงครับ 근데 우리는 어떤 생각을 해요? แต่พวกเราคิดยังไงครับ 하나님이 나한테 해주는 게 뭐가 있어? พระเจ้าทำอะไรให้ฉันเหรอ 나발처럼 얘기할 때가 있죠. มีตอนที่เราพูดเหมือนกับเป็นนาบานครับ 내가 하나님 앞에 뭐 헌금 드릴 게 뭐가 있어? ฉันจะมีอะไรทำไมต้องถวายให้กับพระเจ้า 아, 11조 내려면 아까운 거라. ถ้าต้องจ่าย10 รถเนี่ยก็เสียดาย 아이고, 또 11조 내야 되나? ทำไมต้องจ่าย10 รถ 아, 나 그거 하기 싫어. ฉันไม่อยากจ่าย 아, 차라리 11조 낼 바에는 아이패드 하나 사겠어. จะมาให้จ่าย10 รถไปซื้อ iPad ดีกว่า 하나님이 나한테 뭐 해준 게 있어? พระเจ้าทำอะไรให้ฉันเหรอ 내가 부지런해가지고 일해가지고 월급 받은 거지. ฉันได้รับเงินเดือนก็เพราะว่าฉันขยันทำงาน 나발은 자기 보는 대로 다윗을 판단했어요. นาบานเนี่ยได้ตัดสินดาวิดตามที่ตัวเองได้มองเห็นครับ 그러나 아비가일은 자기 눈으로 본 그것이 자기를 망하게 하고 저주받게 하는 걸 그걸 정확히 알았기 때문에 แต่อาบีกาอิลเนี่ยได้รู้อย่างชัดเจนค่ะว่าการสายตาที่มองเห็นของเขาทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องพินาศ 자기 눈 버리고 ก็เลยได้ทิ้งตาของตัวเอง 하나님이 보여준 거 그걸로 보는 거라. แล้วก็ได้มองเห็นในสิ่งที่พระเจ้าได้ให้เขามองเห็น 그 ครับ 눈이 띄어지니까 พอตาดวงนี้ลืมขึ้น 저분은 왕이 되겠구나. คุณคนนี้เองท่านนี้เองจะได้เป็นกษัตริย์ 자, 29절에 보면 ถ้าเกิดว่าดูในข้อที่ 29 ครับ แม้มีคนลุกขึ้นไล่ตามท่านและแสวงชีวิตของท่าน ชีวิตของเจ้านายของดิฉันจะผูกมัดอยู่กับกลุ่มชีวิต ซึ่งอยู่ในความพิทักษ์ของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน แต่ชีวิตศัตรูของท่านจะถูกเหวี่ยงออกไปดังออกไปจากลังสลิง 사울 왕이 지금 다윗을 죽이려고 막 창을 들고 달려와서 다윗을 죽이려고 하지만 ถึงแม้ว่าตอนนี้กษัตริย์ซาอูลก็ถือดาบถือโล่ออกมาเพื่อที่จะฆ่าดาวิด 다윗은 안 죽어. แต่ดาวิดไม่ตาย 하나님이 그를 보호하고 있어. เพราะว่าพระเจ้าน่ะปกป้องดาวิดอยู่ 저분이 지금은 이렇게 도망 다니는 도망자로 지금 살지만 ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่กำลังหนีอยู่และเป็นใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ก็ตาม 머지않아서 다윗 저분이 왕이 될 거야. อีกไม่นานเขาจะได้กลายเป็นกษัตริย์ 그 눈이 아비가일에 띄어졌다는 거예요. ดวงตานี้เองที่อาบิกาอิลก็คือได้ลืมขึ้นครับ 저는 이제 어제도 사실 링컨 학생들 이렇게 공연하는 걸 보면서도 อย่างตอนที่ผมได้ดูการแสดงของนักเรียนลิงคอล์น 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณมากครับ 사실 링컨 학생들이 이 링컨 학교가 없었다면 อย่างนักเรียนลิงคอล์นเองถ้าเราไม่มีโรงเรียนลิงคอล์นแห่งนี้
지금 마약하고 있을 텐데 ก็อาจจะยังเสพยาเสพติดอยู่ 아니면 술 먹고 돌아다니고 막 학교도 못 다닐 텐데 หรือว่ามัวแต่ไปดื่มเหล้าอยู่แล้วก็ไปโรงเรียนไม่ได้ 어제 이렇게 함께하는 모습을 보니까 แล้วพอผมเห็นเมื่อวานที่เขาได้ทำร่วมกัน 너무 아름다운 거예요. ผมก็รู้สึกว่ามันงดงามมากๆครับ 야, 저 링컨 학생들 중에 머지않아서 왕이 될 사람이 있겠구나. ก็อย่างในนักเรียนลิงคอล์นเองในบรรดานักเรียนลิงคอล์นเองอีกไม่นานก็จะมีคนที่เป็นเหมือนกษัตริย์ 지금은 막 형편없는 모습이 있고 뭐 공부도 안 하고 막 게으르고 뭐 그렇게 보일지는 몰라도 ถึงแม้ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะขี้เกียจหรือว่าไม่อยากจะเรียนหนังสือ 그러나 저 속에 하나님의 말씀이 있어. แต่ว่าในนั้นเนี่ยมีพระคำของพระเจ้า 저 학생이 왕이 될 거야. พวกเขาเองเนี่ยเหมือนจะได้เป็นเหมือนกับกษัตริย์ 저 학생도 의사가 될 거고. ได้เป็นหมอ 저 학생도 박사가 될 거고. ได้เป็นด็อกเตอร์ 유명한 사람이 될 거야. ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียง 하나님이 우리를 그렇게 이끌어가고 있는데 พระเจ้ากำลังจุงนำพวกเราแบบนี้ครับ 그게 하나님의 눈이 띄어졌을 때 그렇게 보일 수 있지만 ตอนที่ดวงตาของพระเจ้าได้ลืมขึ้นถึงจะสามารถมองเห็นได้ 하나님의 눈이 눈을 띄워주지 않는다면 แต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นคนทำให้เราลืมตาขึ้น 우리는 나발처럼 살 수밖에 없는 พวก 거예요. เราก็เลยได้แต่ใช้ชีวิตเหมือนกับนาบาน 그러나 하나님이 새로운 눈을 띄워줘서 แต่พระเจ้าเนี่ยได้เปิดตาใหม่ขึ้น 아비가일이 자기의 모습이 진짜 남편하고 다를 바가 없다라는 사실을 분명히 아비가일이 깨달았어요. อาบิกาอิลครับได้รู้อย่างชัดเจนครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ต่างไปจากสามีของตัวเองเลย 야, 내가 고집을 부리면 남편처럼 죽겠구나. ถ้าฉันยังดื้อด้านอยู่สุดท้ายฉันก็จะตายเหมือนกับสามี 빨리 그 나귀에서 내려와 가지고 รีบลงมาจากลา 땅에 얼굴을 대고 있는 그 모습. แล้วก็เอาหน้าซบลงไปถึงดิน 그게 진짜 아름다운 거예요. นี่คือสิ่งที่งดงามครับ 야, 이런 마음을 아비가일에게만 하나님이 주셨겠나? พระเจ้าจะให้จิตใจนี้กับอาบิกาอิลอย่างเดียวหรอครับ 우리 형제자매들에게도 이런 마음을 줘가지고 พระเจ้าก็ให้จิตใจนี้กับบาร์เดอร์ซิสเตอร์ของเรา 마음으로 복음을 섬기고 แล้วก็สามารถปฏิบัติข่าวประเสริฐด้วยใจ 다른 사람을 진짜 마음으로 섬길 수 있는 사람. แล้วก็สามารถปฏิบัติคนอื่นได้ด้วยใจ 그러면서 진짜 지혜롭게 세상을 살아갔으면 좋겠다. แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาบนโลกใบนี้ 아까 처음에 얘기한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดในครั้งแรกครับ 아 내가 공항에서 나오는데 ตอนที่ผมออกมาจากสนามบิน 그 택시기사 한 분이 มีคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่ง 조금만 운전해서 가면은 5분만 가면은 어디 주유소가 있을 텐데 จริงๆแล้วถ้าขับออกไปอีกไม่เกินสัก5 นาทีครับก็คงจะมีปั๊มน้ำมัน 그거 하기 싫은 거예요. คือเขาไม่อยากจะทำครับ 아니 공항 근처에 주유소도 있어요. จริงๆแล้วรอบๆสนามบินใกล้ๆมัน 거기 มี 가면 ปั๊ม 화장실 ครับ 있을 텐데 แล้วก็มีห้องน้ำ 그거 5분 안에 가기 싫어가지고 คืนภายใน5 นาทีนี้เองก็ไม่อยากจะไป 자기 ค 혼자 รับ 편한 것만 คิด 생각하지. แค่ว่าตัวเองจะสบายคนเดียว 아니 저기 지금 외국 사람들이 막 지나가고 있는데 คนต่างชาติออกมาเดินผ่าน 아니 ไป 저 มา 다 보이는 데서 오줌을 싸다니. แล้วก็เห็นทั้งหมดแต่ว่าก็ยังปัสสาวะอยู่ตรงนั้น 그 사람은 잘못된 줄 잘 몰라요. เขาไม่รู้ค่ะว่านี่คือสิ่งที่ผิด 나도 저럴 때가 있지 않겠나. อย่างตัวเราเองตัวผมเองไม่มีตอนที่เป็นแบบนั้นบ้างหรอ 나도 있을 것 같아요. ผมก็มีครับ 야, 저게 진짜 더럽고 악한데. เป็นสิ่งที่มันสกปรกและชั่ว 근데 ร้าย 자기는 더럽다고 생각 안 하기 때문에 แต่เพราะว่าเจ้าตัวไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันสกป 변할 รก 수가 없어요. ก็เลยไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ 그게 나발이었고 นั่นคือนาบานครับ 나발이나 아비가일 똑같은 삶을 살았는데 จริงๆแล้วนาบานและอาบิกาอิลใช้ชีวิตที่เหมือนกันมาครับ 아비가일에게 이런 지혜를 주시고 이런 마음을 주신 거 การที่พระเจ้าให้จิตใจแล้วก็ให้สติปัญญานี้กับอาบิกาอิล 이것도 큰 은혜다. คือพระคุณที่ยิ่งใหญ่มาก 이런 ๆครับ 마음을 우리 형제자매들에게도 주고 ให้จิตใจนี้กับบาร์เดอร์ซิสเตอ 하나님이 ร์ของเรา 나에게도 이런 마음을 주셨으면 좋겠다. และถ้าพระเจ้าให้จิตใจนี้กับฉันเองก็คงจะดี 내가 한국 사역자님들하고 하루를 돌아다니 보니까 พออยู่กับอาจารย์จากประเทศเกาหลี1 วัน 한국에서 전화 받는 태도하고 태국에서 전화 받는 게 전혀 달라요. การที่รับโทรศัพท์ในรถของประเทศเกาหลีกับประเทศไทยมันแตกต่างกันมาก 종종 여러분들 다 그러잖아요. ทุกท่านเองก็เหมือนกันใช่ 운전하다 ไหม 이렇게 ครับ 핸드폰 받으면 เวลาขับรถอยู่แล้วรับโทรศัพท์ 뭐가 잘못됐나? มันผิดยังไง 아무도 태국 사람들은 잘못됐다고 생각 안 해요. อย่างคนไทยจะไม่คิดว่ามันผิดครับ 근데 한국
사람들이 딱 보면 แต่ถ้าเกิดว่ามองมาดูคนถ้าคนเกาหลีมาเห็น 너무 불안해요. จะรู้สึกมันไม่สบายใจครับ 어이고 김 목사님이 다 늙었네. โอ้อาจารย์คิมแก่มากเลยเนี่ย 내가 벌써 그렇게 늙었나? โอ้ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ 빨리 바꿔야 되겠다. จะต้องรีบเปลี่ยนแล้ว 브루투스라도 빨리 사가지고 สงสัยต้องซื้อบลูทูธมาแล้ว 전화를 그렇게 받으면 안 되겠다. รับโทรศัพท์แบบนี้คงไม่ได้แล้ว 우리끼리 살 때는 뭐가 잘못된지 잘 몰라요. ตอนนี้เราใช้ชีวิตด้วยกันบางทีเราไม่รู้ว่าอะไรมันผิดครับ 그래서 저도 하나님 저도 나발처럼 살 때가 있습니다. พระเจ้าผมเองครับก็บอกกับพระเจ้าว่าผมมีตอนที่ผมใช้ชีวิตเหมือนนาบาน 두렵습니다. ผมรู้สึกกลัว 아비가엘에게 그런 마음을 주신 하나님 พระเจ้าที่ให้จิตใจแบบนี้กับอาบิกาอิล 저에게도 그런 지혜를 주십시오. ได้โปรดให้สติปัญญานั้นกับผมด้วย 하나님이 그런 지혜를 주지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่ให้สติปัญญาแบบนี้ 내가 내 눈으로 모든 걸 판단하고 ผมจะตัดสินทุกอย่างด้วยสายตาของผม 결정하다가 나발처럼 죽는 거 아니겠나. ตัดสินใจแบบนั้นแล้วสุดท้ายจะไม่ตายเหมือนนาบานเหรอ 그래서 제가 그런 두려움이 생기는 거예요. ผมเลยมีความกลัวแบบนี้เกิดขึ้น 그래서 ครับ 오늘 이 말씀을 생각해 본 거죠. ผมก็เลยได้ลองคิดพระคำในวัน 야, นี้ 내가 나발이 될 수도 있겠구나. ฉันสามารถเป็นนาบานได้ 그러나 하나님 아비라엘에게 그런 지혜와 그런 마음을 주셨는데 แต่ว่าพระเจ้าได้มอบสติปัญญาและจิตใจแบบนี้ให้กับอาบิกาอิล 저에게도 그런 마음을 주십시오. ได้โปรดให้จิตใจนี้กับผมด้วย 아비가엘은 자기 눈으로 다윗을 보지 않았어요. อาบิกาอิลไม่ได้มองดาวิดด้วยสายตาของตัวเอง 자기가 봤던 그 눈 버리고 ได้ทิ้งตาของตัวเองที่เคยมอง 하나님이 주신 눈을 가지고 보니까 และเอาสายตาที่พระเจ้าให้มามอง 다윗이 거지가 아닌 거예요. ดาวิดเลยไม่ใช่ขอ 저 ทานครับ 도망다니는 놈이 아닌 거예요. ไม่ใช่คนที่เล่ร่อนพเนจรหนีอยู่ 야, 다윗에게는 하나님의 말씀이 있고 ในดาวิด 하나님이 다윗을 지켜주는구나. มีในดาวิดมีพระคำของพระเจ้าพระเจ้าปกป้อง 이런 ดาวิด 눈이 딱 띄어지니까 เพราะตาดวงนี้มันลืมขึ้น 자기 모든 것을 다 들여서 다윗을 섬기고 싶은 거예요. ก็อยากที่จะมอบทุกอย่างให้กับดาวิดแล้วก็ปฏิบัติดาวิดครับ 그러면서 아비가일은 뭘 믿었습니까? ตอนนั้นอาบิกาอิลเชื่ออะไรครับ 저분이 머지않아서 왕이 될 거야. ท่านนี้เองอีกไม่นานจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ 내가 แล้ว 오늘 왕을 섬길 수 있는 게 너무 감사하다. วันนี้ฉันได้ปฏิบัติกษัตริย์อยู่ฉันขอบคุณมาก 그러면서 아비가일의 마음에는 감사가 가득한 거죠. ทำให้ในจิตใจของอาบิกาอิลมีแต่ความขอบคุณครับ 뭐 자기 양 5마리를 잡은 거에 대해서 การที่จะต้องจับแกะทั้งหมด5ตัว 아깝게 생각을 전혀 안 하고 있어요. ไม่ได้คิดเลยครับว่ามันน่าเสียดาย 근데 나발은 แต่นาบาน 저 거지 같은 놈한테 내가 뭘 양을 잡아? 난 그런 거 할 수 없어. ฉันทำไมต้องให้กับคนขอทานแบบนั้นอะไรนะให้จับแกะเหรอไม่มีทาง 난 그런 거 하기 싫어. ฉันไม่อยากทำ 그래 자기 하고 싶은 대로 하고 살지. แล้วก็ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองอยากท 조금이라도 다른 사람을 섬기거나 다른 사람을 아름답게 볼 만한 눈이 나발에게는 없었습니다. ำนาบานไม่สามารถจะได้ปฏิบัติคนอื่น หรือว่ามีดวงตาที่มองว่าคนอื่นงดงามได้เลย 그러나 아비가엘은 하나님이 이런 아름다운 마음을 줘가지고 แต่ว่าสำหรับอาบิกาอิลแล้วพระเจ้าได้มอบจิตใจที่งดงามให้กับเขา 빨리 나귀에서 내려와서 รีบลงมาจากหลังลา 땅에 자기 얼굴을 대는 그 모습 이게 너무 아름답습니다. ภาพที่เขาได้ลงมาจากหลังลาแล้วก็ซบหน้าลงไปถึงดินเป็นภาพ 우리 ที่งด 교회 งาม 안에도 มาก 이런 사람들이 많이 일어나서 ๆที่คริสตจักรของเราเองให้มีคนแบบนี้มากมายได้เกิด 다른 ขึ้น 사람을 마음으로 섬길 수 있는 그런 사람이 되기를 참 바랍니다. แล้วก็หวังว่าให้กลายเป็นคนที่สามารถปฏิบัติคนอื่นได้ครับ 사람이 진짜 지혜롭고 총명한 사람입니다. คนนั้นคือเป็นคนที่มีสติปัญญามากๆครับ 총명이라는 것은 다시 얘기하는데 จะพูดว่าการมีสติปัญญาก็คือ 기억력이 좋아요. มีความจำที่ดีครับ 옛날에 이렇게 하나님이 다윗이 이렇게 날 도왔지. อ๋อพระเจ้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพระเจ้าทำแบบนี้ดาวิดเนี่ยช่วยฉันแบบนี้ 이걸 기억하는 거예요. คือจดจำสิ่งเหล่านี้ครับ 근데 나발은 แต่นาบาน 다윗이 나 도와준 게 뭐가 있어? ดาวิดช่วยอะไรฉันเหรอ 그런 거 하나도 없다고 생각하고 แล้วก็คิดว่าไม่มีครับ 지가 지 능력으로 부자가 된 것처럼 생각해가지고 และคิดแค่ว่าตัวเองร่ำรวยได้เพราะว่าความสามารถของตัวเอง 다른 사람을 쉽게 무시하고 판단하는 거라. แล้วก็ดูถูกแล้วก็ตัดสินคนอื่นง่ายๆครับ 그러면서 자기 생각으로 모든 걸 판단하는 삶을 살았습니다. แล้วก็ใช้ชีวิตในการตัดสินทุกอย่างด้วยความคิดของตัวเอง 그게 얼마나 어리석고 악한지를 나발은 못 깨달았어요. ดาบานไม่รู้ครับว่าสิ่งนี้มันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그런 아비가일은 그런 걸
정확히 깨닫고 แต่อาบิกาอิลได้รู้สิ่งนี้อย่างชัดเจน 자기 눈으로 다윗을 보지 않고 เลยไม่ได้มองดาวิดด้วยตาของตัวเอง 하나님이 주신 눈으로 다윗을 봤기 때문에 แล้วมองดูดาวิดด้วยสายตาที่พระเจ้ามอบให้ 큰 복을 받았습니다. เลยได้รับพระพรมากมายครับ 여러분에게도 이런 복이 임하기를 바랍니다. แล้วก็ผมก็หวังว่าให้ทุกท่านเองก็ได้รับพระพรเช่นนี้ 자, 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 하나님 참 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 우리가 진짜 나만 생각하고 세상을 살고 พวกเราใช้ชีวิตโดยคิดถึงแค่ตัวเอง 육체의 쾌락만을 위해서 사는데 ใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 그게 얼마나 미련하고 악한지도 모릅니다. ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่โง่เขลาและชั่วร้ายแค่ไหน 거기서 돌이키려는 마음이 하나도 없습니다. ไม่ได้มีจิตใจที่อยากจะกลับใจ 진짜 미련하고 악한 삶을 살고 있는데 ใช้ชีวิตที่มันชั่วร้ายและโง่เขลา 여기서 돌이킬 수 있는 마음을 주시기를 바랍니다. ได้โปรดพระองค์ให้จิตใจที่เราจะกลับใจจากส่วนนี้ 참 아비가일이 아름다운 마음을 가지고 있는데 อาบิกาอิลมีจิตใจที่งดงามมาก 그런 마음을 아비가일에게만 주지 않았습니다. ๆ พระเจ้าไม่ได้ให้จิตใจนี้เพียงกับแค่อาบิกาอิลครับ 우리에게도 그런 마음을 주셨습니다. พระเจ้าได้ให้จิตใจนี้กับพวกเราด้วยเช่นกัน 그런 마음으로 주위 사람들을 보고 존경하고 섬길 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้พระพรพวกเราให้มีจิตใจเหล่านี้แล้วสามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็ให้เกียรติกับคนรอบข้างได้ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำนี้กับพวกเรา 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้า 어제도 우리가 진짜 크리스마스 이브를 아름답게 마칠 수 있었습니다. เมื่อวานพวกเราสามารถจบงานคริสต์มาสได้อย่างงดงาม 너무 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าครับ 형제자매들이 마음으로 이런 걸 많이 준비해서 บาร์เดอร์ซิสเตอร์เองก็ได้จัดเตรียมทุกอย่างด้วยใจ 새로운 사람들이 너무 행복해하는 걸 봤습니다. แล้วได้เห็นว่าคนใหม่ๆเองก็มีความสุขมากครับ 나도 지금까지 예수님을 정확히 몰랐는데 ผมเองก็ไม่ได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์อย่างชัดเจน 예수님을 알고 싶습니다. อยากที่จะรู้จักกับพระเยซูคริสต์ 그런 분들이 있었습니다. มีคนที่เป็นพูดแบบนี้ด้วยครับ 많은 사람들이 예수님이 어떤 분인지 정확히 모르기 때문에 คนมากมายไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์คือใคร 죄악 가운데 살고 있습니다. และใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความบาป 거기서 벗어나서 ขอให้ออกจากตรงนั้น 진짜 예수님을 만나서 행복하게 살 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ได้โปรดให้พระพรที่ให้พวกเขาออกมาจากความบาปและใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.